สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ก็ยังคงต่อเนื่องเรื่องของการเมืองนะครับเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์มาในรายการนะครับแล้วก็ได้จับส้มคลึงส้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่ต้นรายการจนจบรายการบอกว่าไอ้ส้มเนี่ยบอกทีมงานด้วยนะว่าอย่ากินพอบีบข้างนอกมันอาจจะดูสวยงามแต่ข้างในมันอาจจะเละไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เอาพูดตรงๆเลยนะก็มาโจมตีส้มนะครับแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่าหวังดีกับส้มหวังดีกับพรรคประชาชนวันนี้ก็เลยเรียนเชิญมานะครับคุณช่อพนิกาวานิชนะครับมานั่งในรายการกับเรานะครับแนะนำก่อนเลยสุภาพสตรีท่านนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ส่วนสุภาพบุรุษซ้ายมือของผมครับไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่ามีคลิปนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงกระแสของพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะในโซนของภาคอีสานนะฮะก็มีการบอกว่ามีการหยิบเอาเสื้อเก่า เสื้อแดงชุดแดงเก่าที่ไม่ใช่เป็นการสกรีนใหม่ในยุคนี้ แต่เป็นยุคในอดีตหลายต่อหลายคนแฟนๆมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทย DNA ของเสื้อแดงเป็นยังไงต้องถามท่านนี้นะครับนะคนนี้คือแกนนำคณะขออภัยฮะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชน คุณจตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคือเป็นแกนนำคณะ สวัสดีค่ะ เป็นแกนนำคณะเหมือนกันคนนี้คือแกนนำคณะก้าวหน้าคนนี้ ตอนนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชน ผู้ จะได้ไม่สับสนกัน จะได้ชัดเจนนิดนึงนะครับคุณตู่กับคุณช่อมาในรายการนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นกระแสไวรัลเช่นเดียวกันไม่รู้นะว่าตอนนี้พรรคส้มโดนโจมตีจากหลากหลายมุมเหลือเกิน แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เป็นการเดินสวนกันระหว่างคุณไอซ์รัชนกกับคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับกลายเป็นว่ามันสองมุมนะคุณตู่จตุพรเดินผ่านแบบเดินผ่านเลยอ่ะจะบอกว่าเอ๊ะมองไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เรามีคลิปนี้ไหมฮะดูครับฝากทำประชาพิจารณ์ล้มระเบียบเลือกตั้งประกันสังคมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะเสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคประชาชนค่ะวันนี้เชิญชวนให้พี่น้อง ก็คุณไอซ์ก็เป็นการเดินผ่านคุณเสรีพิสุทธิ์นะครับในช่วงที่คุณไอซ์กำลังรณรงค์นะฮะโหวตคว่ำบอร์ดประกันสังคม ปรากฏพอเดินผ่านก็ไม่มีการทักทายใดทั้งสิ้น มองออกเป็นสองฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายแรกบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่เลยโอเค ถึงแม้อาจจะมองเห็นทางการเมืองไม่ได้ตรงกันสักเท่าไหร่นักแต่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนะทำไมคุณไม่ทำความเคารพหรืออะไรแบบนั้นก่อนทักทายกันนิดนึงก็ยังดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งมองว่าก็สมควรแล้ว เพราะในอดีตคุณเสรีพิสุทธิ์เคยทำอะไรกับพรรคส้มไว้มากมาย มันกลายเป็นประเด็นร้อนก็มีการถกเถียงกันขึ้นมา คราวนี้ในมุมของคุณช่อไอ้ประเด็นนี้มัน ประเด็นนี้คุณคิดเห็นยังไงดีกว่าเอาเรื่องนี้ก่อน อย่างแรกนะคะดิฉันคงไม่สามารถที่จะให้เหตุผลแทนคุณไอซ์ได้หรอกว่า ณวินาทีที่คุณไอซ์เดินผ่านคุณเสรีพิสุทธิ์ไปเนี่ย ครับ มีความคิดอย่างไรนะคะเพราะว่าดิฉันไม่ใช่คุณไอซ์แต่ว่าดิฉันเห็นคุณไอซ์โพสต์นะคะบอกว่าปกติเป็นคนมีมารยาท ครับ แต่ก็มีความจำแม่นเช่นเดียวกัน อืม ความจำที่แม่นเนี่ยดิฉันก็แม่น ฮะ ดิฉันจำได้ดีค่ะ จำว่า ณวันที่จะไปดูดดื่มช็อกมิ้นท์กันเนี่ย อืม พรรคเพื่อไทยดิฉันไม่แน่ใจว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้าพูดเลยให้คุณเสรีพิสุทธิ์พูด หรือคุณเสรีพิสุทธิ์พูดเอง แต่เอาเป็นว่าณวันนั้นเนี่ยที่จะมีการสะบั้น MOU กันเนี่ย ใช้คำว่าสะบั้นเลยเหรอฮะ คำที่ดิฉันยังจำได้จนถึงวันนี้ก็คือ คุณเสรีพิสุทธิ์พูดต่อหน้าคุณชัยธวัฒน์ณวันนั้นนะคะ ว่าคนหนุ่มเนี่ยสละเรือก่อนให้คนแก่ไปก่อน คนหนุ่มเนี่ยยังมีแรงมีกำลังวังชาก็ลงน้ำไปแล้วกันว่ายไปขอให้คนแก่ได้อยู่ในเรือดิฉันคิดว่าอันความเคารพเนี่ยการเคารพที่คนเราจะมีต่อกันและกันเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราไม่ใช่เคารพแค่ที่วัยวุฒิถูกไหมคะแต่ต้องเคารพที่คุณวุฒิด้วย และสำคัญที่สุดก็คือเคารพกันที่การกระทำว่าการกระทำและวจีกรรมที่ผ่านมาของท่านนั้นเป็นอย่างไรดิฉันคิดว่าถ้าเราซื่อตรงต่อความรู้สึกของตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเคารพในคุณวุฒิและในวจีกรรมในการกระทำในอดีตที่ท่านเคยทำมาได้ การยกมือไหว้ก็แค่การเสแสร้งเป็นละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วถ้าใช้ตรรกะเดียวกันแบบนี้จำถูกต้องไหมจำได้ดีแสดงคุณก็ต้องจำเหตุการณ์กับพรรคเพื่อไทยได้จำเหตุการณ์กับ MOA ของภูมิใจไทยได้ นั่นหมายความว่าในอนาคตถ้าสมมติการเลือกตั้งแล้ว มันจำเป็นพูดตรงๆนะพรรคประชาชนอาจจะไม่ได้ 250 เสียง ที่จะมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลคนเดียวได้ถูกต้องไหมฮะอาจจะต้องมีการจับมือและอีกตรรกะเนี่ยมันจะย้อนกลับมาหรือเปล่าว่าเฮ้ยโอ้อันนึงเคยฉีก MOU อันนึงเคย
ไม่รักษา ใน MOA ในแง่หนึ่งนะคะ แต่ละพรรคก็ไม่ต่างกัน อ่าฮะ ในเรื่องนี้ทุกพรรคล้วนแล้วแต่มีความทรงจำอันไม่ดีกับเรานะคะ MOA ก็เพิ่งถูกฉีกไป ก่อนหน้านี้ MOU ก็ถูกฉีก แต่ดิฉันคิดว่าการทำการเมืองณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับการเดินผ่านกันที่ตลาด อันนั้นมันอาจมีความรู้สึกส่วนตัวเจือปนได้นะคะเป็นการพบเจอกันเฉพาะหน้า แต่ในการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยดิฉันเชื่อว่ากรรมการบริหารของพรรคประชาชนก็ไม่ได้ตัดสินใจอยู่บนอารมณ์ แต่ตัดสินใจอยู่บนผลประโยชน์แห่งชาติ แล้วก็สัจจาวาจาที่ให้กับพี่น้องประชาชนดิฉันคิดว่าเรื่องของการร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนทำเหมือนกันหมด นั่นก็คือบอกชัดเจนนะคะจะมีบางพรรคที่ถูกเว้นไว้ว่ายังไงก็ไม่ร่วม ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องของพรรคสืบทอดอำนาจใช่ไหมคะพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็จะบอกว่านี่เป็นพรรคสืบทอดอำนาจไม่สามารถร่วมได้จริงๆ มีลุงไม่มีเรา ครั้งนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามีส้มไม่มีเทาเราก็บอกว่าพรรคกล้าทำเราร่วมไม่ได้จริงๆแต่ด้วยเหตุผลท่านก็ไปเชื่อมโยงเอง ถ้าเราไปพูดชัดเจนเดี๋ยวเราโดนเรื่องกฎหมายเลือกตั้งนะคะแต่ด้วยเหตุผลตามที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าทำไมเนี่ยพรรคประชาชนไม่สามารถร่วมกับพรรคกล้าทำได้ ส่วนพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยหากจะร่วมกับเราก็ต้องยอมรับในเงื่อนไขที่กำหนด เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าพรรคประชาชนไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะไม่เป็นรัฐบาลค่ะก็คือจะไม่โหวตให้คุณอนุทินอย่างแน่นอนถ้าพรรคประชาชนได้ที่2พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านและเรายินดีที่จะเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนได้เลือกแล้วว่าไม่ได้ต้องการให้เราเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นที่1เท่านั้น ใช่ ถึงจะเป็นรัฐบาล ถูกต้อง พอมาเป็นที่2 อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะ อันนี้คุณณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคเป็นผู้ที่พูดไปแล้ว ไม่มีการโหวตให้คุณอนุทินซ้ำสองแต่ถ้าคุณอนุทินอยากจะมาโหวตให้คุณณัฐพงศ์ก็ต้องดูว่าจะมาร่วมรัฐบาลได้เนี่ยยอมรับเงื่อนไขของเราได้หรือเปล่าเงื่อนไขเช่นรัฐมนตรีเนี่ยถ้ามีประวัติเทามีข้อคอรหามีเรื่องเข้าปปชว่าเทาคุณต้องออกก่อนออกไปพิสูจน์ตัวเอง ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ผ่านกระบวนการยุติธรรมแล้วค่อยกลับมาเป็นรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่ให้คาเป็นรัฐมนตรีอยู่อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยบางคนเรื่องเนี่ยถึงปปชแล้วแต่ก็ยังลงสมัครอยู่เป็นสสเขตในภาคตะวันออกแห่งหนึ่งนะคะทั้งที่เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกอัยการฟินแลนด์เขาทำข่าวโด่งดังไปทั่วโลกว่าเขาส่งเรื่องรัฐมนตรีรับสินบนขบวนการค้ามนุษย์เบอร์รี่เลือดเขาส่งมาที่ไทยแล้ว DSI รับเรื่องแล้วส่งต่อไปปปชแล้วเป็นปีแต่ก็ยังลงสมัครรับเลือกตั้งอยู่ในขณะที่คนของเขาก็ติดคุกไป2 คนที่ฟินแลนด์เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเอาอย่างนี้ก่อนที่ผมจะไปที่คุณตู่จตุพรนะครับต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆพรรคประชาชนโดนโจมตีหนักนะฮะแล้วก็พูดถึงกระแสมันก็หนักพอสมควรจากการโหวตเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์มาอันนี้คือโหวตโดยที่ไม่มีผลทางด้านกฎหมายอะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่เป็นการโหวตของคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ปรากฏว่าเราก็เลือกว่าให้คุณผู้ชมเลือกว่าทีมชูวิทย์กับทีมธนาธรเลือกใครอยู่ทีมไหนปรากฏว่าคุณทีมชูวิทย์ขึ้นมา 55% ก็คืออะไรมันไม่ได้ชนะถึงแบบขาดลอยนะแต่มันมีนัยยะบางอย่างเพราะในรายการของผมเนี่ยหลายต่อหลายครั้งก็พรรคส้มจะมาสูงอันดับหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนหรือเปล่าว่าพรรคประชาชนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องงัดอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะดึงเสียงกลับมาให้ได้เลยมีเรื่องของประกันสังคมขึ้นมาโอ้ไม่เกี่ยวหรอกค่ะเอาเรื่องคุณชูวิทย์ก่อนนะคะเรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องใหญ่ดิฉันไม่อยากให้เอามาปนกับเรื่องของคุณชูวิทย์ซึ่งไม่ได้มีน้ำหนักอะไรนะคะเดี๋ยวเราเว้นเรื่องประกันสังคมไปพูดทีหลังนะคะเรื่องคุณชูวิทย์เนี่ยดิฉันขอย้อนกลับไปว่าจริงๆคุณชูวิทย์เนี่ยเคยยอมรับเองกับคุณสนธิลิ้มทองกุลรับอย่างน่าชื่นตาบานในความสามารถในการเป็นนักสร้างสถานการณ์นะคะที่พูดตรงๆก็คือสร้างสถานการณ์ขึ้นมาจากความเท็จในการใส่ร้ายตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยไปอุ้มตัวเองแต่ที่จริงแล้วเปล่าคุณชูวิทย์อุ้มตัวเองแต่ว่าเป็นการใส่ร้ายนายตำรวจระดับสูงณเวลานั้นแล้วก็หัวเราะคิกคักกันว่าเก่งเป็นคนที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาได้บลัฟตำรวจนะคะเพราะฉะนั้นนั่นก็คือดิจิทัลฟุตพริ้นท์ของคุณชูวิทย์นะคะก็ดิฉันก็ชื่นชมที่เป็นนักสร้างสถานการณ์ที่เก่งทีนี้พอเราพูดถึงคุณชูวิทย์ในฐานะนักสร้างสถานการณ์เนี่ยก็ต้องดูว่าแล้วที่คุณชูวิทย์ออกมาปะฉะดะกับพรรคประชาชนโดยมีพล็อตหลักๆมีคนทำอินโฟกราฟิกไว้ว่าโจมตีพรรคส้มเรื่องอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งในนั้นคือเรื่องคุณธนาธรคำถามก็คือทำไปทำไมจำได้ไหมคะก่อนหน้านี้เลือกตั้ง66คุณชูวิทย์ล็อกเป้าพรรคใดพรรคภูมิใจไทยถูกไหมคะโอ้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมตามติดไปทุกที่แล้วจนกระทั่งหลายๆคนก็เชื่อว่าคะแนนพรรคภูมิใจไทยหายไปไม่น้อยเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าปฏิบัติการของคุณชูวิทย์มาครั้งนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ล็อกเป้าพรรคประชาชนชัดเจนอันนี้ไม่ได้มีใครสงสัยอะไรแล้วพล็อตหลักที่เลือกครั้งที่แล้วเนี่ยพล็อตมันก็ชัดเจนเลือกพล็อตกัญชาใช่ไหมคะก็คือต่อต้านกัญชารอบนี้เนี่ยเลือกพล็อต
ธนาธรเป็นเจ้าของพรรคและคอยบงการทุกอย่างคำถามก็คือไอ้ล็อกเป้าพรรคส้มเพราะอะไรดิฉันจะไม่พูดถึงว่ารับงานใครไม่รับงานใครแล้วกันนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้มีข้อที่จะไปพิสูจน์ได้แต่เรื่องที่คุณชูวิทย์เดินหน้าล็อกเป้าคุณธนาธรเนี่ยทำไปเพื่ออะไรทำไมถึงเลือกสตอรี่นี้เพราะว่าจริงๆจะเลือกสตอรี่อื่นๆก็ได้ซึ่งคุณชูวิทย์ก็มีหลายสตอรี่แต่สตอรี่ธนาธรนี่เป็นสตอรี่หลักเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพล็อตหลักใช่ไหมคะดิฉันตั้งข้อสังเกตว่าคุณชูวิทย์เองเนี่ยอยู่กับประสบการณ์เก่าๆแล้วก็คงจะคิดว่าถ้าเลือกพล็อตธนาธรเนี่ยมันจะคล้ายๆพล็อตทักษิณก็คือพล็อตผีทักษิณบงการควบคุมพรรคใช่ไหมคะก็เลยพยายามที่จะเอาพล็อตธนาธรเนี่ยขึ้นมาเป็นเหมือนผีธนาธรให้เหมือนผีทักษิณแล้วก็บอกว่าไอ้พรรคส้มเนี่ยไอเดียหลักอยู่ตรงนี้ไอ้พรรคส้มมันก็ไม่ได้ดีไปกว่าพรรคไหนหรอกคำว่าพรรคส้มมันไม่ได้ดีไปกว่าใครมันก็เหมือนพรรคอื่นที่มันไปว่าเขาพูดจาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นที่จริงแล้วมันก็เทามันก็มีเจ้าของพรรคบงการเหมือนพรรคอื่นๆนั่นแหละซึ่งการนำไปสู่เป้าหมายนี้ซึ่งดิฉันคาดเดานะเพราะดิฉันก็ไม่ทราบได้หรอกว่าจริงๆแล้วคุณชูวิทย์วางแผนอะไรดิฉันก็ขอเดาว่าไอการที่จะนำพาพยายามสร้างสตอรี่และสถานการณ์เพื่อนำพาไปสู่ข้อสรุปแบบนี้รวมไปถึงที่บอกว่าคุณพิจารณ์ได้มาเป็นแคนดิเดตรองนายกเพราะบริจาคเยอะคือวิธีของคุณชูวิทย์เนี่ยจับเล็กผสมน้อยเอาความจริงมาปนความเท็จผสมรวมเป็นก้อนเดียวเอาเรื่องเล็กเช่นพิจารณ์บริจาคเยอะเลยได้เป็นรองนายกคำถามแล้วสิริกัญญาบริจาคไหมแล้วเดชรัตน์บริจาคหรือเปล่าแล้ววีรยุทธ์บริจาคหรือเปล่าแล้วเซียจำปาทองเนี่ยที่เป็นทีมบริหารเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีแรงงานเป็นแรงงานลูกจ้างโรงงานมาตลอดชีวิตเขาได้บริจาคให้พรรคหรือเปล่าแล้วทำไมเขาถึงได้อยู่ในทีมบริหารดิฉันคิดว่าพล็อตแบบนี้เนี่ยประชาชนพึงไตร่ตรองให้ดีแน่นอนดิฉันเนี่ยเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนคุณก็ต้องปกป้องพรรคดิฉันก็ต้องปกป้องพรรคประชาชนแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าประชาชนเองเนี่ยไม่ต้องให้ดิฉันมานั่งจารนัยดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนเองก็ควรจะต้องทราบว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้อันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมเป้าประสงค์อะไรนะคะแล้วก็เรื่องโพลเนี่ยดิฉันก็พูดตามตรงนะคะตอนนี้ทุกคนทำโพลอะไรกันหมดถ้าคุณไปดูช่องอื่นเนี่ยก็มีคนที่บอกว่าเชื่อชูวิทย์ 8% เชื่อพรรคประชาชน 91อะไรมันก็มีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวเรื่องของประกันสังคมเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะผมขอตัดภาพไปที่คุณตู่เจริญพรหน่อยเพราะคุณตู่เจริญพรฟังมาทั้งหมดแล้วอันนี้คือคนกลางๆเนาะเขาอยู่ข้างนอกเนาะเขาไม่สังกัดพรรคการเมืองไม่สังกัดพรรคการเมืองแต่วิเคราะห์ได้ว่ากันทุกพรรคอ่ะงั้นวิเคราะห์พรรคประชาชนนิดหนึ่งไหนนั่งตรงนี้แล้วฮะว่าเกมของเขาตอนนี้ต้องทำอะไรเอาภาพแรกนะครับกรณีไอ้กับพลเอกเสรีพิสุทธิ์คือความขัดแย้งความแตกต่างทางการเมืองเหมือนผมกับสุเทพเทือกสุบรรณเหมือนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะครับมีอยู่คราวหนึ่งหลังจากเหตุการณ์ไม่นานงานแต่งงานลูกสาวชาดาไทเศษสุเทพเทือกสุบรรณก็ถูกเชิญผมก็ถูกเชิญก็พวกกันทั้งนั้นหมายถึงว่าชาดากับเราโดยส่วนตัวก็ดีกันพอไปนะครับปรากฏว่ามีภาพผมไปเจอสุเทพกลางงานซึ่งงานแต่งงานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สนามการต่อสู้มันไม่ใช่สภามันไม่ใช่เวทีที่ท้องถนนมันก็ทักทายกันตามปกตินะครับแต่ว่าบรรดากองเชียร์ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันเลยหรือแม้กระทั่งผมกับพิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งในสภานอกสภาฟ้องร้องผมติดคุกเนี่ยนะครับติดคุกไปแล้วเขายังร้องให้นับใหม่เจอนะครับเจอในงานนะครับไม่ว่ารำลึกวีรชนผมก็ทักทายเป็นปกตินะครับไม่ได้ถือว่ามันมีเรื่องส่วนตัวทั้งหมดมันไม่เคยมีเรื่องส่วนตัวนะครับก็อยู่ในวิธีการไอ้นี่พนักฆ่ากันมาเนี่ยนะครับแต่ว่าความเป็นคนการเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันสนามรบไอ้นี่มันงานมงคลนะครับหรือแม้กระทั่งงานอะไรก็แล้วแต่ว่ามันก็อยู่หลักคิดของใครคือถ้าจำกันเนี่ยถ้านักการเมืองเป็นพวกจำแบบที่ช่อเขาว่าเนี่ยจะคุยกับใครไม่ได้เลยนะมีแผลกันหมดอะระหว่างพรรคประชาชนไม่ว่ายุค MOU 2 ยุคเนี่ยคุยกับใครไม่ได้แล้วเพราะว่าหักกันมาทั้งหมดทีนี้นะครับผมเองก็ถึงไหนเขาเป็นคนที่ช่างอธิบายเขาจะเป็นประโยชน์กับเขาด้วยคือตอนทำไอ้ MOU นี่ถูกหักอยู่แล้วไอ้นี่สิ้นสงสัยตระบัดสัตว์ข้ามขั้ววิพากษ์วิจารณ์ตอนทำ MOA เนี่ยทำไมไม่เขียนไปว่าเพราะเนี่ยครับอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ถ้าพรรคประชาชนไม่ไปโหวตให้โดยเฉพาะเรื่องเทานะครับที่พรรคประชาชนตั้งต้นเนี่ยนะครับไม่ว่าที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานนะครับหรือเกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตรเอาพูดตรงๆทีนี้เนี่ยนะครับถ้า
พรรคประชาชนล็อกเลยว่าโหวตให้อนุทินชาญวีรกูลแม้ว่าพรรคเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเข้ามาร่วมก็ตาม แต่บุคคลที่มีชื่อต่อไปนี้ห้ามแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีโดยเด็ดขาดนะครับอนุทินเนี่ยนะครับอย่างไรเขาฐานะที่ได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เนี่ยถ้าไม่มีพรรคประชาชนไปโหวตเขาก็ต้องไม่กล้าตั้งตามเงื่อนไข MOA ก็คือให้เขียนเงื่อนไขตรงนี้ไปเลย ถูกต้องแต่ว่าก็พรรคประชาชนเห็นไหมก็ปล่อยไปเขาพอไปตั้ง ก็ชี้ว่าเขาเท่าโครมครับ ทั้งที่ตัวเองมีสิทธิ์ที่จะระงับยับยั้ง ตั้งแต่ตอนต้น ตั้งแต่ตอนต้นเหมือนกับบรรดาสมาชิกพรรคเนี่ยนะครับที่โดนไป2 คนเรื่องเทาเห็นไหมแล้วคนในพรรคผู้สมัครบัญชีรายชื่อที่เป็นนายตำรวจ สามีของสสแจมอ่ะ รถโอ๊ต บอกว่ายังมีอีก2 คน 2 หมายนะครับควรจะแสดงความรับผิดชอบก่อนที่พรรคและคนในพรรคเขาจะมีความเดือดร้อนแป๊บเดียวโพสต์ถูกลบเห็นไหมคือผมมองดูว่ามาตรฐานคือเราต้องวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยอยากให้พรรคประชาชนได้มีโอกาสบริหารประเทศชาติสักครั้งหนึ่ง ครับ คือดีก็ไปต่อนะครับก็คือหมายความว่าถ้าไม่ดีก็เข็ดหลาบไปตามๆกัน มันจะได้สิ้นสงสัยไงนะครับก็พูดมาแล้ว2 สมัยเนี่ยนะครับไปเป็นฝ่ายค้านครั้งที่3มันจะอะไร ผมอยากให้เขามีโอกาสสักครั้งนะแต่ว่าเนี่ยครับผมเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาติดกับความสำเร็จนะครับจาก81เป็น151เหมือนคุณทักษิณจาก248เป็น377และคิดล่วงหน้าเนี่ยครับว่าครั้งหน้าจะเอา400เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพอติดกับความสำเร็จก็คิดว่าจะทำอะไรก็ได้ ใช้คำนี้เลยเหรอ ก็นั่นไงคิดว่าพูดอะไรก็ได้คิดอะไรก็ได้ โดยเฉพาะเนี่ยครับคำอธิบายเรื่องการตรวจสอบเรื่องคนที่เกี่ยวข้องกับสีเทาเนี่ยพรรคมีหน้าที่ในการคัดเลือกคนประชาชนนี่เลือกพรรคนะครับถ้าคุณมีปัญญาแค่ทะเบียนประวัติเนี่ยนะครับนักการเมืองเวลาคัดเนี่ยนะครับเขาต้องตรวจสอบภาวะแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าพฤติกรรมซ้ำเหมือนชลบุรีอีกเขตหนึ่งที่เราเคยว่าต่อหน้าช่อนี่ว่าปี62ย้ายพรรคปี66มาบอกครั้งนี้จะไม่เป็นงูเห่าอีกแล้วสุดท้ายก็ย้ายไปอีกแล้วปี69มาพูดว่าไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการคัดเลือกคนลักษณะคล้ายๆกับการคัดเลือกพนักงานบริษัทเนี่ยมันไม่ใช่การคัดเลือกทางการเมืองผมไม่ได้บอกว่าพรรคการเมืองอื่นจะดีนะครับแต่ว่าพรรคส้มเขาประกาศว่ามีเราไม่มีเทาประกาศพวดที่เจอ2 คนแรกเถียงไม่ออกในข้อเท็จจริงแม้กระทั่งกรณีเดียวและไม่ได้รับการประกันตัวนะครับผมบอกว่าส้มยังเหลืออีก2นะและจะถูกขยายผลอีกนะแต่ว่าพรรคอื่นในท็อปไฟเนี่ยโดนทุกพรรคการเมืองนะครับแล้วก็บางพรรคนี่ตัวใหญ่ๆเป้งๆกว่าพรรคส้มไปด้วยแต่ว่าผมมองในฐานะคนการเมืองผมบอกว่าต้องไม่ใช่มีลักษณะที่เป็น untouchable man นะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่แตะต้องไว้ได้นะครับและก็ไม่ว่าซ้ายขวามันเผด็จการทั้งคู่นะครับศักดินาซ้ายก็มีศักดินาขวาก็มีดังนั้นเนี่ยครับผมวาดหวังว่าความเป็นจริงนั้นเนี่ยกรณีของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ผมนี่ทันเป็นผู้แทนกับชูวิทย์อยู่1 ครั้งนะครับรอบสุดท้ายของเขาแต่ว่าผมก็มองว่านี่ก็เป็นด่านเหมือนกันคือหมายความว่าเนี่ยนะครับคุณก็ต้องนะครับมีสิทธิวิพากษ์คุณก็ต่อสู้วิพากษ์วิจารณ์ชี้แจงอธิบายตามความเหมาะสมนะครับแต่ว่าต้องเป็นพรรคการเมืองต้องเป็นสาธารณะเป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ถ้าพรรคการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นี่อย่ามาเป็นพรรคการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตรงไปตรงมานะครับครั้งนี้ผมอาจจะไม่ลงใครอีกสักคนอีกสักครั้งก็ได้ครั้งที่แล้วไม่เลือกใครนะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับปุจฉาวิสัชนาเนี่ยในทางการเมืองมันฝึกสติปัญญาซึ่งกันและกันนะเดี๋ยวให้คุณช่อได้มีโอกาสได้พูดถึงเรื่องของเทาด้วยนะครับเพราะนี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ของพรรคประชาชนเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่ในมุมของคุณตู่มองสถานการณ์ณตอนนี้แล้วคือเท่าที่ผมบอกเจตนาเล็งเห็นผลนะคือถ้าวิเคราะห์ไม่ได้ว่าใครมาร่วมและตั้งใครเนี่ยแล้วเราจะฝากบ้านเมืองไว้ได้ไงโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณช่อนะผมจะมีประเด็นอีกนะครับคุณผู้ชมครับในมุมมองของคุณตู่แน่นอนแหละคุณช่อก็ต้องบอกว่าพรรคประชาชนเราต้องพยายามมาคะแนนอันดับ1อยู่แล้วแต่คุณตู่มองเข้ามายังไงว่าพรรคประชาชนจะมีประมาณคะแนนกี่เสียงและใครจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งต่อไปยังมีประเด็นประกันสังคมผมเชื่อว่าเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมให้ความสนใจอย่างยิ่งเลยนะฮะเรื่องของประกันสังคมนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
นับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวห่านคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่กับคุณตู่จตุพรนะฮะและคุณช่อพนิกานะครับอันนี้เพื่อความเป็นธรรมมีการพาดพิงถึงเรื่องของมีส้มไม่มีเทามีเราไม่มีเทาไอ้ประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมก็พยายามจะฟังคำอธิบายมา แล้วบางคนก็โอเคเข้าใจแต่บางคนก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้การคัดกรองมันต้องเข้มข้นกว่าที่ออกมาอธิบายนี่พิมพ์ลายนิ้วมือแล้วไปเช็คประวัติอาชญากรรมอาชญากรสุดท้ายก็เจออยู่ดีทั้งที่มีคนพยายามจะบอกแล้วนะว่าไอ้คนเนี้ยให้ระวังไว้นะ ค่ะ อันนี้จะอธิบายยังไง ดิฉันย้อนกลับไปนิดนึง ครับ พูดถึงเรื่องของทำไมถึงไม่มีเงื่อนไขอยู่ใน MOA ว่า โอ ไม่ เค ให้ตั้ง เอาอั รั น ฐ นี้ ม ก่อน นตรีเท่า เพราะวันนี้ก็สำคัญแล้วก็ไม่ค่อยมีใครถามนะคะ ก็ดีที่พี่ตู่เนี่ยจริง ๆ ถ้าจำกันได้ตั้งแต่รายการก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยพูดกันพี่ตู่พูดมาตลอดว่าถ้าจะต้องโหวตให้เขาแล้วทำไมไม่เป็นรัฐบาลกับเขาเลยนะคะ ซึ่งจุดยืนนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับการตอบคำถามเรื่องนี้ ก็คือในวันที่ทำ MOA เนี่ยผู้บริหารพรรคเขาตัดสินใจแล้วว่าต้องทำ MOA โดยโหวตนายกเท่านั้นแต่ไม่ร่วมรัฐบาล เพราะอะไรซึ่งสุดท้ายได้ใช้เครื่องมือนี้จริงก็คือถ้าโหวตแล้วเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าถึงเวลาเขาฉีก MOA ขึ้นมา มันจะไม่มีเครื่องมืออะไรในการจัดการเบี้ยว MOA นี้เลยจำเป็นที่พรรคประชาชนโหวตให้แล้วยังต้องคงเป็นฝ่ายค้านเพื่อให้คุณอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพื่อที่ว่าถ้าเกิดฉีก MOA เบี้ยว MOA ขึ้นมา ก็จะต้องนำไปสู่การยุบสภา และสุดท้ายมันก็เกิดจริง ก็คือผู้รับเหมาทิ้งงานใช่ไหมคะ พอเบี้ยวขึ้นมาก็ต้องนำไปสู่การยุบสภา ทีนี้ด้วยเหตุนี้เนี่ยว่าตั้งใจแล้วว่าโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกเพื่อแก้รัฐธรรมนูญและให้มีคนไปยุบสภาเพราะตอนนั้นมันหาคนมายุบสภาไม่ได้จำได้ไหมคะเพื่อไทยยื่นไปก็โดนตีกลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้นการยอมคือใครที่บอกว่าไปคิดว่าทำอะไรก็ได้อันนี้ก็ตอบพี่ตู่ด้วยในตัว คิดว่าได้151เสียงจะทำอะไรก็ได้ไม่จริงนะคะเราไม่เคยมีความคิดแบบนี้ว่าประชาชนเป็นของตายและเรารู้อยู่แล้วพรรคประชาชนเนี่ยทราบดีถ้านักวิเคราะห์ทางการเมืองทราบดีกันหมดว่าโหวตให้คุณอนุทินจะเสียคะแนนคิดว่าทำไมตัวพรรคเองจะไม่ทราบแต่ณวันนั้นการตัดสินใจมันไม่ได้อยู่บนฐานของการรักษาคะแนนนิยมแต่มันคือการอยู่บนฐานที่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้หนึ่งนำไปสู่การยุบสภาคืออำนาจให้ประชาชนเพราะสภาวันนั้นมันเละหมดแล้วสองถ้ามันจะได้แก้รัฐธรรมนูญด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีเพราะเรานี่มุ่งมั่นเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนอนาคตใหม่เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญทีนี้เนี่ยพอมันอยู่บนพื้นฐานแบบนี้ปุ๊บแล้ว MOA จริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยดิฉันได้รับฟังจากในพรรคว่ามีการคุยกันเหมือนกันว่ารัฐมนตรีบางคนเนี่ยรับไม่ได้จริงๆถ้าเราจะให้คุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยว่าไม่เอาคนนี้เราบอกได้ไหมซึ่งสสในพรรคเนี่ยเขาพูดคุยกันในระหว่างการถกเถียงกันเรื่อง MOA เนี่ยมีคนบอกอย่างนี้หลายคนนะคะว่าเราบอกได้ไหมใน MOA ว่าเราไม่เอารัฐมนตรีคนนั้นคนนี้แต่สุดท้ายเนี่ยอันนี้ดิฉันรับฟังดิฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนะแต่ที่รับฟังมาเนี่ยคือถ้าอย่างนั้นน่ะคุณต้องเขียนกี่คนก็กี่คนที่มีปัญหาก็เขียนไปถ้าคุณเขียนไปขนาดนี้คุณก็ไปร่วมรัฐบาลเขาเลยดิถูกไหมถ้าคุณจะไปนั่งกะเกณฑ์ขนาดนี้ว่าจะให้ใครเป็นรัฐมนตรีไม่ให้ใครเป็นรัฐมนตรีบ้างเนี่ยต่างอะไรกับการไปร่วมรัฐบาลกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคเองจำเป็นต้องขีดเส้นเหมือนกันว่า MOA ในการให้คุณอนุทินไปเป็นรัฐบาลเนี่ยมันอยู่บน2 อย่างก็คือคุณไปยุบสภาในระหว่างที่คุณจะยุบสภาคุณก็ทำอีกเรื่องหนึ่งคือแก้รัฐธรรมนูญแล้วทำไมวันนั้นเพื่อไทยเขาก็ยื่นข้อเสนอบอกว่าถ้าเลือกอาจารย์ชัยเกษมยุบ เดี๋ยว ส นะ ภา คะ ทันทีดิฉันยังจะต้องตอบคำถามนี้อีกใช่ไหมคะไม่ต้องตอบอีกใช่ไหมคะว่าคำโปรไฟไหม้ประเภทเช้าอย่างเย็นอย่างพรุ่งนี้อีกอย่างเมื่อวานอีกอย่างมะรืนนี้อีกอย่างของเพื่อไทยเนี่ยมันไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะและแม้แต่ตัวคนที่ต้องมายุบสภาเองคืออาจารย์ชัยเกษมถ้าได้เป็นนายกเนี่ยเขายังไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครไปเซ็นกับเขาก็บ้าแล้วนะคะนี่ผมถามแทนบางคนก็จะถามว่าเพื่อไทยเขายื่นโปรมาแล้วโปรไฟไหม้เขาเสนอทำไมคุณไม่ทำโปรไฟไหม้ประเภทแบบเจ้าตัวยังไม่รู้ว่าจะต้องไปยุบสภายังไงวันไหนเนี่ยมันก็ไม่เวิร์กใช่ไหมคะแต่กลับมาที่เรื่องของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนถ้อยคำลงไปใน MOA มากมายยืดยาวว่าคนนี้ห้ามเป็นคนนั้นห้ามเป็นคนนี้ห้ามเป็นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เท่ากับไม่ต่างอะไรกับไปร่วมรัฐบาลกับเขาไปกำหนดการร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลอันนี้รับฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจมันมีแค่ไหนมันก็ควรทำพูดง่ายๆก็คือพรรคประชาชนย่อมทราบดีว่ารัฐบาลอนุทิน1เนี่ยไม่มีทางเป็นรัฐบาลที่ดีได้ถูกไหมแต่ยังเลือกแต่ณวันนั้นไม่อย่างนั้นทำไงคะไม่อย่างนั้นไม่มีคนไปยุบสภาไม่อย่างนั้นคุณภูมิธรรมรักษาการไปเรื่อยๆแล้วนำไปสู่อะไรในเมื่อก็ยุบสภาไม่ได้โดนตีกลับมาแล้วดิฉันคิดว่าวันนั้นเนี่ยก็เป็นการตัดสินใจพลาดไม่ดีโดนหลอกหรืออะไรก็ตามเนี่ยดิฉันคิดว่ามันจบเรื่องนั้นไปหมดแล้วนะคะพรรคหัวหน้าพรรคเนี่ยเขาก็ขอโทษไปหมดแล้วก็ยืนยันอีกครั้งแล้วว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่มีการไปโหวตคุณอนุทินเป็นนายกเพราะอย่าลืมจุดตั้งต้นเนี่ยที่สุดท้ายต้องนำไปสู่การโหวตคุณอนุทินหรืออาจารย์ชัยเกษมเพราะว่าพรรคไม่มีแคนดิเดต โอเค ถูกไหมคะ ครับ ณวันเนี้ยคุณจะบ้าหรือเปล่าคุณต้องเลิกหยุดปล่อยเฟกนิวส์แบบนี้นะเพราะว่าในวันที่พรรคมีแคนดิเดต3คนเนี่ยเขาจะไปเสียสติโหวตแคนดิเดตพรรคอื่นทำไม ครับ ถูกไหมคะ ครับ ทีนี้กลับมาเรื่องเทา เทา อีกรอบหนึ่งนะคะ เทา เรื่องเทาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระบวนการตรวจสอบของพรรคมันถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เลขบัตรประชาชนไปรัน ใช้เลขบัตรประชาชนไปรัน ปรากฏเกิดเคสระยองถ้าจำกันได้ ที่ผู้สมัครมีคดีเก่า 20 ปี และมีพรบล้างผิดล้างมลทินไปแล้ว มันไม่มีในระบบ แต่พอถึงเวลากกตบอกไม่ได้ ผู้สมัครโดนตัดสิทธิ์ต้องนำไปสู่การเลือกตั้งซ่อมเดชบุญครั้งนั้นก็ชนะใช่ไหมคะพรรคก็บอกว่าทำยังไงดี ก็มีตำรวจเนี่ยให้คำแนะนำมาว่า คุณอย่าใช้เลขบัตรประชาชน มันไม่ครบคดีเก่าเนี่ยมันจะไม่เจอให้เอาลายนิ้วมือ ไปตรวจเลย ไปตรวจรอบนี้ผู้สมัครพรรคทุกคนโดนพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อส่งลายนิ้วมือเนี้ยไปให้ตำรวจเช็คประวัติอาชญากรรม เช็คเครดิตบูโรนะคะคือเช็คทุกอย่างเท่าที่จะเช็คได้แล้ว ประชาชนร้องเรียนก็เปิดให้ประชาชนร้องเรียนพูดง่ายๆเอาชื่อผู้สมัครไปแขวนให้ประชาชนส่งเรื่องร้องเรียนเข้ามา แล้วถามว่าผู้สมัครเขต2ตากที่สุดท้ายโดนจับเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนมาจริงไหมมีจริง มีไหมฮะ มีจริง ซึ่งอันนี้พรรคเขาก็ยอมรับแล้วมีจริง ประเด็นคือ 1 มันไม่ใช่เคสนี้โดยตรง 2 มันไม่มีหลักฐาน คือพรรคเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนมาเป็นลักษณะเขารู้มาว่า คนรู้กันทั้งนั้นว่า ซึ่งพรรคก็บอกว่าเฮ้ยแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรง เป็นข้อกล่าวหาร้ายแรงจำเป็นต้องมีพยานหลักฐาน และพรรคก็ไม่ได้นิ่งเฉยพรรคก็ส่งคนเนี่ยไปสืบหาหลักฐานในพื้นที่ ก็ไม่มีใครสามารถได้หลักฐานมา ผู้สมัครยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดในทางกลับกันด้วยนะคะว่าบุคคลที่จะลงสมัครสสต่อเป็นครั้งที่2เนี่ยคนรักมีคนเกลียดมี ข้อหาร้ายแรงถ้าพรรคไม่สามารถมีหลักฐานไปยืนยันกับเขาได้ว่าที่ไม่ส่งเขาตอบเพราะอะไรเนี่ยแล้วคนที่อยากให้เขาลงเนี่ยคุณตอบเขายังไง นึกออกไหมคะ โอเค อย่างนี้ จบยังโทษที เพื่อเป็นประ ยัง เด็ ไม่ น จบ เพิ่มเติม ยังไม่จบ ไม่ เลย ได้ต่อเนื่องนิดก็ตาม ค่ะ คือกรณีตากเนี่ย ฮะ ผมไม่รู้ว่าช่อรู้หรือเปล่าว่า เจ้าตัวเนี่ยนะครับคือผมตากเนี่ยผมพักพวกพี่น้องเยอะนะครับ เพราะว่าขับเคลื่อน แล้วเขาก็ช่วยพรรคประชาชนด้วย ว่านี่นะครับในกรณีเคสตากนี่อย่างไร ปรากฏว่าไอ้เจ้าตัวนะรู้ก่อน2 วันนะว่าอย่างไรเนี่ยนะครับ จะจนมุมแล้วล่ะ ทีนี้ก็มีการไปปรึกษาหารือกันว่า จะให้ถูกจับในเขตพื้นที่เลือกตั้ง หรือจะมาถูกจับที่บ้านที่ซอยนวลจันทร์ใกล้ๆออฟฟิศผมเนี่ยนะครับ สุดท้ายที่สุดเขาก็มานั่งรอถูกจับที่กรุงเทพเห็นไหมถามว่านี่นะครับ ก็เจ้าตัวยังรู้เลย แล้วสามีของสสแจมนายตำรวจนะก็บอกว่ายังมีอีก2 หมายนะครับ ถ้าเมื่อรู้มาก่อน 2 วันเนี่ยถ้าพักมีกระบวนการเหมือนอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็ให้เขาแสดงความรับผิดชอบลาออกเพราะปลายทางลาออกไอ้นี่ตามหลังตำรวจทั้ง2 เคสเลย เราดูหนังไทยสมัยโบราณไหมตำรวจมาตอนจบ แต่พรรคประชาชนมาหลังจากจบไปแล้วอะทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่าไอ้2 เคสต่อไปเนี่ยทำไมไม่เรียกนายตำรวจซึ่งเป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อมาตรวจสอบว่าไอ้2 หมายนั่นใครผมก็ระแคะระคายนะครับจังหวัดอีสานหนึ่งและที่กรุงเทพอีกหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้กระบวนการอย่างที่ผมบอกก็คือเนื่องจากว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับเป็นประกาศว่ามีเราไม่มีเทาปราบเทานะครับไอ้คนอื่นนะเขาไม่ค่อยสงสัยนะครับก็คือให้ความว่ามีเทาก็ได้นะครับแต่ว่าอยู่ที่กระบวนการการจับกลุ่มแต่ว่าพอผมเทียบเคียงกับกรณีนี้นะครับก็รู้กันมาก่อน2 วันนะครับเลยมิฉะนั้นมันจะฤดูหาเสียงมันจะมาอยู่ในซอยนวลจันทร์ทำไมอ่ะ นี่คุณตู่คือข้อมูลนี่ถูกต้องเหรอครับว่าเจ้าตัวเองรู้เหรอฮะ คนที่เป็นแกนหลักที่ช่วยพวกนี้อยู่อ่ะเป็นลูกพี่เขาอะที่เมืองตากอ่ะ แล้ว นะครับ แล้วอย่างนี้จะอธิบายยังไงคุณ นี่ผมเล่าให้ฟังทีนี้ต่อมาอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นได้คุณช่อจะได้อธิบายหนึ่งก็คือว่าตอนที่ทำ MOA เนี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นมีปัญหากับรัฐมนตรี2 คนเท่านั้นนะก็คือผู้กองธรรมนัสกับสุชาติชมกลิ่นนี่ขออนุญาตเอ่ยชื่อไม่ได้มีความเสียหายอะไรก็แค่คุณบอกเนี่ยนะครับว่าอนุทินชาญวีรกุลเราพร้อมโหวตเป็นนายกเนี่ยแต่จะตั้ง2 คนนี้ไม่ได้ ก็เห็นอยู่แล้วกล้าทำไป เห็นอยู่แล้วว่าสุชาติชมกลิ่นโยกมาจากรวมไทยสร้างชาติเห็นไหมทุกคนก็เห็นกระดานกันหมดทีนี้เนี่ยครับก็เจตนาเล็งเห็นผลไม่ใช่ว่า พอเสนอนายกคนเดียวเป็นคนนี้พอเขาตั้งพวกแล้วก็ชี้ว่าเทา
ทั้งที่จริงคุณหยุดได้ถ้าอนุทินไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้คุณจะไปโหวตได้ยังไง อันนี้ นะครับนี่คือการเมืองที่เราต้องผมก็วิพากษ์วิจารณ์ตรงไปตรงมาผมก็อยากฟังคำชี้แจงเอา คุณช่อถ้าเป็นประเด็นนี้ เอาเคสเทาให้จบก่อน เอาเรื่องเทาก่อน นะคะ ว่าเจ้าตัวเขาเอง คือดิฉั เขา น รู้ ขอ เอง อ จริ ธิ ง บายให้จบบ้างนะคะ เชิญครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นดิฉันจะไม่ได้อธิบายให้จบสักทีนะคะ โอเค เคสต่างเนี่ยคุณตู่เนี่ยบอกว่าเขารู้ก่อน2 วันเขาคือใคร เจ้าตัวเลย เอาเจ้าตัวรู้แล้วเขาจะมาบอกเรา แล้วถ้าเขาไม่บอก นะครับ เราเราจะต้องทำยังไงนะคะ ผมเนี่ยคือเนื่องจากว่าพอมีเหตุผมก็เช็ค ผมก็รู้ว่าใครช่วยใครอยู่เนี่ยใช่ไหมในตากเนี่ยนะครับแล้วเขาก็บอกเนี่ยเขามาเจอแล้วก็ปรึกษาหารือกัน โอเค นะครับแล้ววันนี้เขายังช่วยพรรคประชาชนอยู่ อันนี้คง ใครคะ อันนี้ข้อมูลคงอาจจะต้อง เขาคือใครคะ ฮะ เขาคือใคร อยากถามชื่อไม่ยากกันนะครับเอาอีทเมืองตากเอา แล้วยังไงนะคะ คือไอ้ผู้สมัครคนนี้เขาไปปรึกษาหารือนะครับว่ามันมีเรื่องข้อเท็จจริงอันนี้ เอางี้ เมื่อ2 วันก่อนนะครับที่จะถูกจับ ค่ะ เมื่อถามจะขออนุญาตชื่อไอ้เจ้าอีทที่เขายังไงก็ว่ากันไปแล้วกัน อย่างนี้นะอันนี้ คือผมไม่ยกเมฆอะ โอเคเอางี้อันนี้คุณตู่อ้างว่ามันมีคนที่เขารู้ ค่ะ แล้วเขาช่วยเป็นหลัก แล้วก็ พรรคประชาชนในพื้นที่นะ ข้อเท็จจริงอันนี้เราต้อง verify ก่อนนะฮะยังไม่ได้ยืนยันนะนี่คือออกจากปากคุณตู่เพราะจะให้ความเป็นธรรมกับพรรคประชาชนและคุณช่อด้วยนะครับแต่ขอเนี่ยพักสักครู่นิดเดียวแล้วคุณช่อจะตอบในกรณีนี้อย่างไร นี่ เดี๋ยว ผ่านไปอีก1 เบรกแล้วนะดิฉันยังตอบไปได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะ คุณต้องให้ความเป็นธรรม แน่นอน กั ผมให้คุณแน่นอนพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับกลับมาติดตามครับ เตาอบไฟฟ้า Seeker Electric นะครับขนาดใหญ่พิเศษนะครับ100 ลิตรนะครับใหญ่กว่าอบได้มากขึ้นนะครับและนี่นะครับก็คือธาตุไข่ทั้งหมดของเรานะฮะต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเครื่องนี้จุจริงๆนะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีเราก็จะได้ธาตุไข่อร่อยๆออกมาแน่นอนครับเตาอบยังมีโปรแกรมปรุงอาหาร12 แบบปรับฟังก์ชันง่ายๆกับปุ่มควบคุม4ปุ่มตรงนี้เลยครับสำหรับความร้อนก็หายห่วงได้เลยนะครับเรายังสามารถปรับระดับตำแหน่งถาดอบได้ถึง5 ระดับด้วยกันนะครับและมีไฟส่องสว่างสามารถเช็คอาหารผ่านกระจกเห็นได้ชัดเจนแน่นอนครับนอกเหนือจากของหวานแล้วนะครับของข้าวเราก็สามารถทำได้นะครับอย่างไก่อบตัวใหญ่ๆขนาด3ตัวนะครับก็สามารถอบได้ภายในครั้งเดียวนะครับต้องบอกว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเตาอบขนาด100 ลิตรนะครับนอกเหนือจากไซส์นี้นะครับเรายังมีไซส์60 ลิตรนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับคุณช่อพนิการและก็คุณตู่จตุพรฮะอันนี้ให้โอกาสเต็มที่แล้วฮะคุณช่อจะอธิบายในประเด็นให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ตอบคำถามเมื่อผมสงสัยเหมือนกันว่าถ้าสมมติเกิดมันมีข่าวเล่าข่าวลือ เวลา มา ที่พูดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกคนพูดได้หมด ทุกคนพูดได้หมดเพราะทุกคนไม่ใช่คนที่จะทำจริง ครับ ดิฉันยืนยันว่าการที่พักจะทำอะไรเนี่ยพักไม่ใช่บุคคลธรรมดาพักจะทำอะไรต้องดำเนินการผ่านหลักฐาน ครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราเอาลายนิ้วมือผู้สมัครทุกคนไปรันประวัติอาชญากรรม โอเคอันนี้ เครดิตบูโร แล้วดิฉันยืนยันว่า แม้แต่เรื่องร้องเรียนที่ไม่อยู่ในระบบกฎหมาย แต่ถ้ามีพยานหลักฐานพอจะชัดเจน เช่น อันนี้พูดตรงๆบางทีก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยรีข้อมูลมา บอกว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยกรมนจับตาอยู่ คนนี้ปปสจับตาอยู่ คนนี้ปปงจับตาอยู่ แต่ว่าไม่ใช่แค่พูดนะ ต้องมีหลักฐานเพราะว่าหน่วยงานราชการเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีรายงานใช่ไหมคะ ถูกครับ ถ้ามีรายงานลีกมาถึง มีคนส่งมาว่าเฮ้ยผู้สมัครคนนี้ถูกจับตาไม่ได้ส่งลง แต่เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นข่าวเพราะว่าไม่ได้ส่งลง เพราะว่าได้เอาออกไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พรรคบอกว่าดำเนินการเหนือมาตรฐานทางกฎหมายเนี่ยก็คือด้วยเหตุแบบนี้ แต่ถ้ามีการร้องเข้ามาในลักษณะรู้มาว่าเขาว่ากันว่า แล้วแต่ละเคสที่รู้มาว่าเขาว่ากันว่าเนี่ยบอกว่าค้ายาเสพติด บอกว่าฟอกเงิน บอกว่าพัวพันพนันออนไลน์เป็นข้อหาหนักนะคะถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่ไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือเชิงประจักษ์ที่หนักแน่นพอเนี่ยพรรคเรียกเจ้าตัวที่ถูกกล่าวหามาสอบไหมเขาเรียกอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของดิฉันเหมือนกันอันนี้เป็นหน้าที่กรรมการวินัยของพรรคคณะกรรมการสรรหาของพรรคเขาเรียกหมดทุกเคสที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแต่ในเมื่อเจ้าตัวไม่รับและไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่จะมาพิสูจน์ได้ว่าเป็นไปตามข้อกล่าวหาจริงเนี่ยพรรคก็ต้องส่งนะคะคำถามของพี่ตู่ที่บอกว่าแล้วคุณเป็นพรรคคุณไม่มีปัญญาเหรอคุณจะไปหาหลักฐานอะไรที่มากกว่าประชาชนได้ไหมที่ฉันพูดตรงๆว่าพรรคการเมืองเองเนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการเข้าถึงหมายจับก่อนที่หมายจะออก
อย่างกรณีคุณบุญฤทธิ์เนี่ย ครับ หมายออกมาตั้งนานแล้วด้วยนะ แต่ตำรวจมาจับตอนที่หลังจากเขาไปสมัครรับเลือกตั้งแล้ว หมายออกก่อนหน้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าไอ้ตอนที่รันข้อมูลไปจริงๆ ถ้ารันข้อมูลเนี่ยมันจะเจอนะถ้ามีหมายจับ ปรากฏว่ามันเหลื่อมเวลา คือหมายจับเนี่ยออกหลังจากที่เรา ไปรันแล้ว ส่งข้อมูลไปตรวจสอบ ซึ่งเหลื่อมกันไม่กี่วันเองนะ ครับ แล้วก็เป็นเรื่องช่างบังเอิญซะเหลือเกินนะคะ คือเราเนี่ยส่งไปรันตรวจระบบตรวจสอบเนี่ยต้นธันวา หมายจับออกกลางธันวา อะไรประมาณเนี้ยหลัก5 วัน 7 วันเนี่ยนะคะ แต่มันก็ทำให้ไม่เจอคำถามคือว่าถ้าทำไมถึงต้องรอให้ตำรวจจับก่อน ก็เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเรียกสอบแล้ว เจ้าตัวเขายืน ไม่ยอ ยั ม น รับเขาบอกไม่มี เขาไม่ยอมรับ มันก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตามกระบวนการ แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนยันได้ว่ามีเทาเราจัดการ และมีมาตรฐานเหนือกว่ากฎหมายคืออะไร ก็คือเมื่อมีการจับกลุ่มแล้วเนี่ยชัดเจนปุ๊บเราเห็นพยานหลักฐานจากตำรวจเท่าที่ตำรวจให้เราดูได้ เขาไม่ได้ให้เราดูหมดนะ เพราะหลายอย่างมันก็เป็นสำนวนคดีใช่ไหม ครับ คะ ครับ แต่พอดูเสร็จปุ๊บอ่ะอันเนี้ยค่อนข้างชัดเจน สิ่งที่พักทำทั้งเคสของคุณบุญฤทธิ์เคสของคุณปอนสสตากเนี่ยก็คือพูดคุยกับเจ้าตัวนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราส่งคุณลงต่อไม่ได้ ในความเป็นจริงเขายังลงได้นะคะ ในความเป็นจริงทางกฎหมายเนี่ยเขายังสามารถลงได้ ใช่ครับ แต่พักเนี่ยก็ต้องคุยว่าคืออย่างนี้ถ้าคุณไม่ลาออกเองพักก็ต้องมีมติขับออก ครับ แน่นอน เพราะว่าเราไม่สามารถแน่นอนคุณยังสามารถยืนยันความบริสุทธิ์และไปพิสูจน์ตัวเองในกระบวนการยุติธรรมอันนั้น เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณอยู่แล้วนะคะ ที่คุณจะสู้คดี ฮะ แต่ในฐานะพักเนี่ยเราไม่สามารถให้คุณลงสมัครในนามของพักได้ ทั้งสองคนเขาก็ยอมรับว่าเขาลาออก อันนี้ก็คือข้อปฏิบัติที่เกิดขึ้น อันนั้นคือโอเคข้อปฏิบัติเข้าใจแล้วแต่ผมขอถามนิดหนึ่งว่า2 คนเนี่ยเคยได้เรียกมาคุยก่อนไหมก่อนที่จะเกิดเรื่อง เท่าที่ดิฉันทราบนะคะ ได้มีการถูกเรียกมาคุย เขา คุณบุญ ปฏิเส ฤ ธ ทธิ์ ใช่ไหม คุณบุญฤทธิ์ยังไม่มีเลย อ๋อโอเค คุณบุญฤทธิ์ งั้นเอา ไม่ กรณี มีเลย ของสสตากแล้ว แต่ กัน กรณีของสสตากเนี่ย เรียกมาคุย มีเรื่องร้องเรียน และ จนมีการเรียกมาสอบแล้ว แล้วเขาก็ปฏิเสธ เขาปฏิเสธ สุดท้าย เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ สุดท้ายเจอแบบนี้ถูกต้องไหม ผมขออนุญาตถามคุณช่อได้ไหม แป๊บนึงคุณแป๊บเดี๋ยวพอมาเจออย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วสุดท้ายความรับผิดชอบมันจะเกิดขึ้นที่ใคร ความรับผิดชอบเนี่ยพักรับอยู่แล้วนะคะพักรับอยู่แล้ว โอเคงั้นคำถามผม และ คือว่า และหัวหน้าพักได้แถลงไปแล้ว และเรายืนยันว่าหลังจากนี้เอาตอบคำถามพี่ตู่ด้วยก็ได้จริง ๆ ไม่ใช่อะไรนะ อยากให้พี่ตู่ได้พูดแต่ว่าขอเคลียร์คำถามก่อนหน้าให้มันจบก่อนนะคะ ไอ้ประเภทที่ว่า แล้วเนี่ยคุณมาโฆษณาตัวเอง ว่ามีส้มไม่มีเทาคุณก็เลยโดนไงพักอื่นมันไม่เป็นไรหรอกเพราะมันไม่เคย พรรค เคล อื่น ม ก็โดนเดี๋ยวก็ พักอื่นมันไม่ดิฉันรอดูนะคะ ครับ ดิฉันรอดูเพราะดิฉันก็ได้ยินมาเป็นเดือนแล้วที่บอกว่าจะออก10 คนแล้วมีทุกพักเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอฟังไม่เป็นไรแต่คำถามคือมีส้มไม่มีเทาก็คุณโฆษณาตัวเองแบบนี้เอง คุณเคลมว่าดีกว่าคนอื่นเอง คุณจึงโดนแบบนี้ดิฉันมี2 ประเด็นที่จะต้องชี้แจงในเรื่องนี้นะคะแล้วเดี๋ยวให้พี่ตู่ถามต่อ ข้อแรก ถ้าเราไม่พูดว่ามีส้มไม่มีเทาจะให้เราเหมือนพรรคอื่นใช่ไหมคะที่มีเทาก็มึนๆไปอบรับทำแคมเปญอบรับเทา คุณคิดว่าพรรคการเมืองแบบนี้ สมควรที่จะอยู่ในประเทศไทยแล้วเสนอหน้าให้ประชาชนเลือกหรือเปล่า โอเค ดิฉันคิดว่าพรรคเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่ามีส้มไม่มีเทาเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะมีการคือจริงต่อให้เป็นแคมเปญอะไรอะนะเนื่องจากว่าเราเข้าไม่ถึงข้อมูลแต่หน่วยงานรัฐเขามีข้อมูล เพราะฉะนั้นอันนี้พูดกันแบบคนการเมืองนะใช้คำพูดพี่ตู่นะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่ว่ายังไงพรรคจะมีแคมเปญชื่อว่าอะไรเนี่ยชื่อของผู้สมัครทั้ง500 คนทั้งเขตและบัญชีรายชื่อเนี่ยมันโดนรันตรวจระบบหมดทุกอย่าง ถ้ามีอะไรมันโดนเล่นอยู่แล้ว นี่คือเทคนิคทางการเมืองที่เขาใช้กัน แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าคนของเราผิดมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น โอเค มันจะมาบอกว่ากลั่นแกล้งทางการเมืองไม่ได้ ยกเว้นว่าเขาไม่ได้ผิดแล้วโดนใส่ร้ายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือดูแล้วมีพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่าคุณเนี่ยอาจจะทำตามที่ถูกกล่าวหาจริงใช่ไหมคะทีนี้ข้อที่สองข้อที่1เนี่ยไปแล้วเนาะว่าแคมเปญอบรับเทาอะไรเนี่ยนะคะมันคงทำไม่ได้ ไม่ว่ายังไงก็คงจะต้องมีแคมเปญแบบนี้ และต่อให้ไม่มีแคมเปญนี้ มันก็โดนอยู่ดีเอาประวัติผู้สมัครมาเล่นเนี่ยนะคะ ข้อที่ ข้อที่2เนี่ยคือเรายืนยันว่ามีส้มไม่มีเทาไม่ใช่แคมเปญประเภทพักเทพพักมารไม่ใช่การบอกว่าเราดีกว่าคนอื่นทุกท่านลองคิดดูนะคะทุกวันนี้เนี่ยเจ้าอาวาสยังโดนคดีฟอกเงินเลย โอเค ผบตรเนี่ยอดีตผบตรเนี่ยยังโดนชี้มูลเรื่องรับสินบนเว็บพนันคนเหล่านี้มีอยู่ในทุกวงการดิฉันคิดว่านี่ก็เป็นโอกาสที่เราจะต้องอธิบายว่ามีส้มไม่มีเทาไม่ใช่การันตีทุกคนดี 100%แต่คีย์ใจความสัมพันธ์ของมันคือ มีเทาเราจัดการไม่มีมุ้งไม่มีพวกพ้องไม่มีเด็กเส้นใคร ถ้าเจอมีพยานหลักฐานเพียงพอย้ำว่าต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอก็จัดการก่อนกฎหมายไม่มีการรอให้คดีสิ้นสุด โอเค เพราะว่าหลายเคสหลายพักเนี่ยเขาก็พูดแบบนี้ใช่ไหมคะว่า
ก็ต้องให้โอกาสเขาคดียังไม่สิ้นสุดเขาก็ยังเดินหาเสียงได้อยู่ อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับผลเวลาในทีวีเหลือนิดเดียวนะฮะคุณตู่จะพูดอะไรเมื่อสักครู่นี้ให้ความเป็นธรรมจะได้พูดตรงนี้สั้น สั้นนิดเดียวก็ จะ คือ ถาม หมายความว่าเขต 33 กรุงเทพเนี่ยนะครับคนที่ถูกจับเนี่ยพักเนี่ยส่งไปเป็นผู้ชำนาญการนะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญของสสเก่า คือหมายความว่าเขามาจากพักและที่ผมตรวจสอบข่าวสารเนี่ยเขาได้ทำเรื่องตั้งข้อสังเกตมายังพักหลายครั้ง ครับ นะครับแต่ว่าท้ายสุดเขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกและคนนี้มาแทนนะครับส่วนกระบวนการว่าเป็นวงเงิน 20,000 ล้านนี่ถือว่าถ้าเป็นจริงนะผมว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก โอเค KC ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนมาที่พักเลย อย่างนี้ นะคะ ไม่ถึงจากปากของผู้แทนคนนั้นผู้แทนคนเก่า ผมขออนุญาตไปออนไลน์ครับแป๊บนึงทางทีวีตรงนี้จบ เนี่ยไม่ได้ ไปออนไลน์ มาจากพรรค ไปออนไลน์ แต่ ต่อ เป็น นะครับ คนของคุณก้อง ผมต้องจบตรงนี้แล้วครับ ที่มาจากพรรคเพื่อไทยนะ ขอบ คะ ขอบคุณก่อนฮะขอบคุณก่อนฮะไปเจอกันในออนไลน์ฮะถงไม่เถียงนะครับในเทโรดิจิทัลนะ ไม่ ฮะ ใช่คน แล้วก็ใน ของพรรค YouTube นะ แล้ว Facebook ก็มาได้ไง เจอกันนะครับออนไลน์ครับ ต้อง ส ถา วั ม สดี คุ ครับ ณก้องนะคะ ว่ามาได้ยังไง ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology กลับมากันต่อนะครับถงไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะฮะทางทีวีนะฮะเวลามาบีบคั้นเหลือเกิน แต่ตอนนี้สบายๆไม่ต้องพักโฆษณาแบบยาวๆแล้วเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านได้อธิบายได้พูดในมุมมองของตัวเองอย่างเต็มที่เปิดโอกาสแน่นอนฮะแบบแฟร์ๆนะคุณช่อคุณตู่นะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะฮะใน YouTube ของเราช่วยกันโหวตหน่อยได้ไหมฮะเราถามคำถามแบบง่ายมากๆเลยนะฮะคุณคิดว่าพรรคใดจะได้เก้าอี้สสมากที่สุดเพราะนี่คือหนึ่งในประเด็นที่ผมจะพูดคุยและสอบถามทั้งสองท่านด้วยนะครับนอกเหนือจากประเด็นประกันสังคมที่ยังค้างกันอยู่แล้วก็ทางด้านของพรรคประชาชนเองวันอาทิตย์นี้ก็จะมีเวทีนะครับที่ปราศัยใหญ่นะครับซึ่งคุณช่อก็เป็นหนึ่งในผู้ที่จะขึ้นเวทีด้วยนะฮะได้อธิบายตรงนั้นด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโหวตกันเข้ามานะครับภูมิใจไทยประชาชนเพื่อไทยพรรคอื่นๆโหวตกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมตอนนี้โหวตกันเข้ามาประมาณ8,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะโอ้รวดเร็วครับรวดเร็วโหวตกันมาเยอะๆเลยนะครับคุณผู้ชมทักทายกันเข้ามาส่งข้อความกันเข้ามาได้นะครับนะฮะหลายคนบอกว่านี่คือรายการถกไม่เถียงแต่เห็นเถียงกัน เราถกกันด้วยข้อมูล แต่เราไม่ท้าชกกันแน่นอน แหมคุณก็ต้องมีแนบนิดนึงนะโอเคไม่เป็นไรมาโอเคไป เกิดในรายการคุณนะ เกิดในรายการผมมาใช่แล้วนะโอเคอย่างนี้ไปกันต่อเดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมให้คุณตู่อธิบายแบบชัดเจนก่อนในสิ่งที่ผมพูดแล้วเดี๋ยวคุณช่อจะได้ตอบแล้วเขาจะได้เดินหน้ากันต่อคุณตู่เชิญ คืออย่างนี้ความเป็นจริงการตั้งข้อสงสัยกับการชี้แจงเนี่ยคือย่อมเป็นประโยชน์กับพรรคประชาชนนั่นเองถ้าชี้แจงได้ผมก็เหมือนด่านหนึ่งนะครับที่มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยนะครับแล้วก็ท้ายสุดผมอาจจะลงช่องไม่ลงคะแนนให้กับใครเหมือนเดิมในชีวิตของผมเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องกล้าวิพากษ์ตามเนื้อผ้ากันทีนี้เนี่ยครับกรณีเขต 33เนี่ยนะครับซึ่งรายละเอียดผมก็เชื่อว่าตอนเบิกความเนี่ยคงจะมีความชัดเจนคือเราเป็นคนการเมืองนะครับพรรคประชาชนเนี่ยเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไปได้ข้อมูลเนี่ยนะครับสารพัดข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลที่ลึกกว่าที่จะหาพฤติกรรมของสสของพรรคตัวเองซิหลายกรณีนั้นเนี่ยนะครับหนักที่จะไปสืบรื้อค้นกับการตั้งข้อสังเกตผมยกตัวอย่างเช่นว่าเราต้องนะครับเนื่องจากว่าคนหนึ่งไม่สมฐานะที่จะมีเงินเพียงพอการที่ให้คนใกล้ชิดเนี่ยนะครับมาบริจาคจำนวนเงินเกินสถานะเนี่ยเราต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าที่มันยังไงวะคือผมไม่ได้ปักใจปักอะไรว่าก็เป็นภาระหน้าที่ของพรรคแต่ผมจะบอกใบไว้ให้ว่าไอ้เส้นทางการเงินเนี่ยมันจะไล่ไปสู่นะครับจะจบแบบถูกยุบกันอีกสักรอบนึง
อุ้ยไปขนาดนั้นเลย ก็คือเราเป็นคนการเมืองที่ได้ยินมา แล้วผมก็พูดนะครับ ก็ออกรายการก็พูดตรงไปตรงมาคุณช่อเขาเป็นคนเก่งเนี่ยก็ปฏิภาณไหวพริบดีเนี่ยว่าผมนั่งออกรายการกับเขาเนี่ยครับแม้ก็ต่างวัยกันเยอะก็ตามแต่เขาก็เป็นคนที่มีความฉาฉาน คือหมายความว่าคุณรู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่องนะครับ ตรวจสอบตัวช้างสารพัดนะครับ ข้อมูลอภิปรายแบบรังสิมันโรม แบบวิโรธหรือแบบหลายๆคนที่มันถึงแก่นน่ะสามารถไปรื้อค้นข้อมูลเหล่านั้น กับพฤติกรรมไงบ่อนการพนันออนไลน์เนี่ยหรือฟอกเงินจากยาเสพติดมันง่ายกว่าไอ้พวกนี้ว่ามันต้องเห็นพฤติกรรมพฤติการการตั้งข้อสังเกตในแวดวงเนี่ยนะครับยังไงพอเช็คมันเช็คกันไม่ยากนะครับก็คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าไปกดเอ็นไปนู่นเนี่ยภาวะแวดล้อมภาวะน่าสงสัยนะครับพฤติกรรมความเป็นอยู่เกินความเป็นปกติเนี่ยนะครับเป็นวินยูชนย่อมที่พึงจะคิดได้นะครับแต่เอากันว่านะครับ2 รายที่จะเหลือถัดจากนี้ไปและผมยืนยันว่าผมได้ยินว่าท็อปไฟว์นี่โดนหมดนะไม่ใช่ว่าพรรคประชาชนพรรคเดียวนะครับแต่พรรคประชาชนจะถูกขยายผลกันอีกหลายคนทีนี้เนี่ยนะครับผมก็วาดหวังกันว่าไอ้นี่มันจะเป็นอุทาหรณ์แต่ว่าประเภทบอกว่าเรื่องตัวเองไม่รู้เนี่ยแบบโซเชียลชอบว่าผมว่ารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองก็คุณมีศักยภาพที่อภิปรายข้อมูลอลังการขนาดนั้นนะครับผมก็เป็นมืออภิปรายฝ่ายค้านมาก่อนนะรัฐบาลก็เคยเป็นฝ่ายค้านก็เคยเป็นแต่ว่าผมก็มองว่านะครับเรื่องคุณสมบัติเรื่องจุดยืนทางการเมืองในการคัดเลือกคนเนี่ยนะครับเป็นปัญหาของเขามาตั้งแต่อนาคตใหม่ยันพรรคก้าวไกลนะครับปรากฏการณ์งูเห่านี่มีทั้ง2 รอบนะครับแล้วก็จนกระทั่งมาครั้งนี้รอบล่าสุดไม่มีเลยนะคะงูเห่าก็ย้ายไปไงชลบุรีไงไม่ใช่ค่ะรอบล่าสุดไม่มีงูเห่าแม้แต่คนเดียวที่จากพรรคก้าวไกลมาพรรคประชาชนคือหมายความว่าไอ้เคสชลบุรี1 เขตนั่นคือเคสก่อนหน้าไงค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยก้าวไกลมาประชาชนไม่มีงูเห่าแม้แต่รายเดียวคือหมายความว่าอย่างนี้นะครับในการเลือกตั้งปี 2562 มา 2566 ในชลบุรีเขต1นะครับก็คือหมายความว่านะครับปี 62 เขาก็ออกไปพอปี 66 เนี่ยนะครับกลางฤดูไม่ใช่ว่าออกตอนปลายฤดูนะครับจะเรียกว่าเป็นงูเห่าหรือจะไม่เรียกว่าเป็นอะไรก็ได้แต่เห็นว่าย้ายพรรคทั้งในเขตเดียวถึงสองครั้งในการเลือกตั้งทั้ง2 ครั้งเห็นไหมเพราะว่าด้านเถียงเนี่ยมันก็เถียงกันแบบนี้ไงมันก็ต้องเอาข้อเท็จจริงคือผมมองในฐานะคนการเมืองผมยังยืนยันว่านะครับผมไม่ได้คุยกับชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อะไรกันมานะรู้จักกันมาไม่ได้คุยกันถามว่ารู้จักกันไหมรู้จักนะครับอย่ามากล่าวหาอะไรผมยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับตั้งแต่เขากลับมาจากสกอตแลนด์ไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ไปรักษาที่จีนก็มีโอกาสโทรศัพท์ถามข่าวก็นานมามากแล้วแต่ว่าเราเป็นคนการเมืองในโค้งสุดท้ายนี้นะครับซึ่งเป็นระยะเวลาของพรรคประชาชนเองโจทย์เหล่านี้ถ้าสามารถชี้แจงได้รวมกระทั่งเรื่องราวอื่นๆนั้นเขาก็จะไปได้ต่อเขาก็เป็นม้าตีนปลายนี่จะเป็นบวกสำหรับเขาก็ชี้แจงได้ถ้าผมก็เอาข้อสงสัยที่คนสงสัยทั่วไปถ้าเขาชี้แจงได้ก็เป็นประโยชน์กับเขาเขาชี้แจงไม่ได้เขาก็อยู่ในสภาพอย่างเงี้ยโอเคจะตอบยังไงหรือจะข้อแรกนะคะที่คุณจตุพรพูดเยอะแยะมากมายว่าให้ไปดูว่ามีพฤติกรรมเกินฐานะรูปหรือไม่อย่างไรเนี่ยกรณีของคุณบุญฤทธิ์เนี่ยดิฉันได้คุยกับคุณพิจารณ์นะคะซึ่งนอกจากจะเป็นแคนดิเดตรองนายกแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดูแลงานเลือกตั้งกรุงเทพมหานครมาตลอดทุกครั้งคุณพิจารณ์ก็ยืนยันว่าคุณบุญฤทธิ์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้สมัครเขตดิฉันเองนะเขต 33 เนี่ยแต่ดิฉันไม่เคยเจอหน้าเลยเพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำงานกับพรรคเขาเป็นคนที่ติดตามคุณก้องมาจากพรรคเพื่อไทยคุณก้องเนี่ยแกย้ายมาจากพรรคเพื่อไทยผู้สมัครเก่าสสเก่าเขตบางพลัดเนี่ยคุณพิจารณ์เนี่ยยืนยันว่าไม่มีใครสงสัยคุณบุญฤทธิ์เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าฐานานุรูปทุกอย่างปกติมากบ้านช่องก็เคยไปมาหาสู่กันก็เป็นบ้านปกติไม่ได้เป็นบ้านหรูหรารถราการแต่งเนื้อแต่งตัวพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยปกตินะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เกิดเรื่องเกิดคดีขึ้นเนี่ยพวกเราก็รู้ตอนที่ตำรวจบุกจับเลยรู้โดยบังเอิญด้วยซ้ำเพราะว่าคุณพิจารณ์เนี่ยโทรหาผู้สมัครจะคุยเรื่องแผนหาเสียงปรากฏผู้สมัครบอกว่าตำรวจคนบ้านอยู่ก็คือรู้ตอนนั้นเลยนะคะกรณีคุณปอนได้กล่าวไปแล้วว่ามีเรื่องร้องเรียนจริงแต่ว่าไม่ได้มีพยานหลักฐานและจริงๆไม่ใช่เรื่องนี้โดยตรงนะคะเป็นการร้องเรียนเรื่องอื่นแต่ว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกันอยู่บ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าข้ามมาถึงจุดนี้เลยดีกว่าว่าข้อแรกนะคะคุณตู่ก็พูดเองว่าเดี๋ยวมีอีก5 คนมีอีก10 คนซึ่งจริงๆคุณตู่ไม่ได้เป็นคนพูดหรอกรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยพูดมาเป็นเดือนแล้วนะคะข่าวก็ออกมา10 รายชื่อคำถามของดิฉันคือ10 รายชื่อเนี่ยถ้าไม่หวังผลทางการเมืองคนระดับรัฐมนตรีพูดออกมาแปลว่าต้องมีพยานหลักฐานแล้วเพราะไม่งั้นคุณจะพูดลอยๆได้ไงคุณเป็นรัฐมนตรียุติธรรมแต่ทำไมถึงไม่มีการจับคุณลองคิดดู
คุณสมมติคุณจะบุกจับพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่เนี่ย อืม คุณพูดว่าจะจับแล้วนะ อืม มีแล้วนะหมายกำลังจะออกเหมือนอะไรรู้ไหมคะ เหมือน ตอนตัดไฟเขมรนะคะ ส่งซิกเขาก่อนอย่างนี้เหรอ พูดก่อน 2 อาทิตย์ อืม จนเขาไปต่อไฟฝั่งเวียดนามเสร็จหมดแล้ว แล้ว แล้ว ค่อยตัด ชิงตัดเอง เราไม่ได้ตัด ดิฉัน เขาตัด นั่งอยู่ในกรรมาธิการ โอเค เขาตัด คือเราอะประกาศว่าจะตัดแล้วนะจะตัดแล้วนะ คุ จะ ณ ตัดแล้วนะจนเขาไปต่อไฟตรงอื่นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วต่อเน็ตเรียบร้อยหมดแล้ว คุณก็เลยตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าอ ดิ ย่างนี้ ฉันเนี่ยคำถามคือคนเราเนี่ยโดยสามัญสำนึกเนี่ย อ่าฮะ ถ้าคุณจะบุกจับใครคุณประกาศก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนปะ อือฮึ เขาก็ขนยักย้ายถ่ายเทศพทรัพย์สินเผลอๆเจ้าตัวก็คือหนีไปต่างประเทศแล้วถูกไหมคะ อือฮึ เพราะว่าเจ้าตัวย่อมรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยน่าจะมีขายโดนออกหมายจับได้ถูกไหม ครั คะ บ ถามว่าแล้วคุณพูดก่อนเป็นเดือน แล้วก็ยังมาพูดซ้ำอีกทุกวัน อืม ช่วงนี้เกือบทุกวัน มีแน่เดี๋ยวก็บอกว่าพักเดียวเดี๋ยวก็บอกว่าหลายพักคุณชัยชนกตอนเช้าบอกพักเดียวตอนเย็นบอกหลายพัก ครับ วันนี้ตกลงก็ไม่รู้แล้วว่าจะยังไง ครับ ทุกคนก็รอไปแบบนี้ดิฉัน ครั ถา บ มว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยใช้คำเดิม คนการเมืองเขารู้กันใช่ไหมคะพี่ว่ามันก็คือการ discredit ทางการเมืองหรือไม่ พูดถึงตรงนี้นะดิฉันยังคงยืนยันว่า เหมือนที่ได้ยืนยันไปแล้วกลางรายการว่า คนของเราผิดว่าไปตามผิด ครับ ไม่ได้บอกว่าจะปกป้องหรือว่าไม่ได้นี่เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองเราจะยังให้เขาลงสมัครต่อ ถ้ามีการออกหมายจับ เราก็เชื่อว่าตำรวจไม่ออกหมายจับสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกเขาก็โดน157สิถ้าเขาออกสุ่มสี่สุ่มห้าแต่คำถามคือมันก็ชัดเจนใช่ไหมว่าเป็นการหวังผลทางการเมือง อันนี้ตอบแบบทีนี้หยุดเรื่องนี้ไว้แค่นี้นะคะ ตอบแบบไปข้างหน้า ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าระบบเราดีที่สุดแล้ว การคัดกรองดีที่สุดแล้ว ที่ผ่านมารู้ทุกเรื่องรังสิมันต์โรมอภิปรายทุกเรื่องดิฉันก็เป็นคนทำอภิปรายไม่ไว้วางใจคนหนึ่งสมัยอนาคตใหม่ อืม ข้อมูลได้มาจากไหนดิฉันบอกเลย จนถึงวันเนี้ยได้มาจากข้าราชการน้ำดี อืม ที่เขาทนไม่ได้ อืม คนในกระทรวงใช่ไหมคะ คนกันเองนี่แหละ แต่เขาเห็นโอ้โหทุเรศเหลือเกินเว้ยรัฐมนตรีทำขนาดนี้ได้ไงเขาก็รีข้อมูลมาให้ ครับ ปัญหาคือพอมันเป็นคนของเราเนี่ย อืม มันยังไม่ได้เข้าไปในฝ่ายบริหาร อืม นะคะ มันไม่ได้มีแรงจูงใจอะไร คือข้าราชการเขาไม่เกี่ยวข้องกับสสด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้ใช่ปปง เราไม่ใช่ปปส เราไม่ใช่ DSI ครับ เราจึงไม่สามารถเข้าถึงข้อมูล แต่หลังจากเกิดกรณี2กรณีนี้ อืม ได้มีตำรวจเนี่ยกรุณาชี้ทางสว่างให้กับเราแล้ว ว่าครั้งหน้าเรา ครับ จะทำระบบให้ดีขึ้นได้อย่างไร โอเค ครั้งแรกที่บอกว่าเช็คเลขบัตรประชาชนใช่ไหมคะ อ่าร อบ2ที่ก็ พิมพ์ลายนิ้วมือ พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วตอนนี้ รอบ ฮะ ที่ 3 นะคะ ได้รับการยืนยันมาแล้วว่ามีวิธีที่ดีที่สุดได้แก่ การที่พักเนี่ยส่งชื่อผู้สมัครรายเขต ให้กับสพเจ้าของพื้นที่ อ่า เช่นชลบุรีเขต 1เนี่ยก็ไปส่งสพในพื้นที่ชลบุรีเขตอำเภอเมืองเลย อือฮึ นะคะ แล้วให้คือส่งไปถามว่าคนคนเนี้ย อืม อยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่หรือไม่ เพราะว่าอย่างเคสคุณปอนสสตากับคุณบุญฤทธิ์อดีตผู้สมัครของกรุงเทพเขต 33เนี่ยเช็คประวัติแล้วมันไม่มี เพราะว่ามันยังไม่มีการออกหมายจับณวันที่เช็ค อืม แต่แปลการที่เขาออกหมายจับได้เนี่ยแปลว่าเขาต้องสอบสวนอยู่ อือฮึ แต่ไอการสอบสวนอยู่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปกติมันไม่เปิดเผย อือฮึ มันเป็นข้อมูลลับถูกไหมคะ อือฮึ ก็ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจได้นะการสืบสวนของตำรวจเนี่ยมันต้อง ครับ เป็นเรื่องลับใช่ไหมคะ ครับ แต่ถ้าเรามีจดหมายไปถาม โดยเจาะจง เขาจะ ว่าคนเนี้ยคุณมีอะไรสอบสวนเขาอยู่หรือเปล่า อ่าฮะ ที่อยู่ในกระบวนการ อ่ะ สพเนี่ยมีหน้าที่ตอบ แล้วถ้าสมมุติเขาไปก่อเหตุในพื้นที่สพอื่นนะไม่ใช่สพเนี้ย อันเนี้ยก็ต้องอยู่ที่ว่าตำรวจมีระบบลิงก์ข้อมูลแค่ไหน อ้าว แต่อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจแนะนำเรามาเอง โอเค ทางตำรวจแนะนำเรามาเองว่าให้มีจดหมายดิฉันเข้าใจเอาว่านะคะ ครับ ดิฉันเข้าใจเอาว่าคือส่งไปที่สพแต่สพเขามีหน้าที่รัน cross check ทั่วประเทศ แต่ว่าเขาในฐานะเจ้าของพื้นที่เนี่ยมีหน้าที่ไปเช็คให้เรา อ๋อ อันนี้เข้าใจว่าถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิดนะ เอ้ย คะ ไอ้เคสของ แต่เป็นสิ่งที่ตำรวจเนี่ยแนะนำมาเองว่าครั้งหน้าให้ทำ โอเค เข้าใจมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยได้เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่ว่ามันก็เกิดข้อสงสัยเพราะของตากอ่ะกรณีของตากคือสอท3ใช่ไหมไม่ใช่ไปเช็คพื้นที่สพก็ไม่เจออยู่ดี เพราะมันเป็นของสอท สงสัยอันเนี้ยต้องควบคู่ไปกับนโยบายปฏิรูปตำรวจ แล้วลิงก์ฐานข้อมูลเข้าหากัน โอเค เพราะอันนี้ทางเราก็ไม่รู้แล้วเหมือนกัน ได้ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร ถ้า ได้ ตำรวจยังหากันเองไม่เจอแล้วเราจะเจอได้อย่างไร แป๊บนึงนะพี่ตู่ผมขอนิดเดียวอย่างนี้ผมเข้าใจขบวนการแหละผมรับฟังทั้งสองฝ่ายนะแล้วผมก็ให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินแหละนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราฟังทั้งสองข้อมูลทั้งสองฝ่ายไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะแต่ว่าเราถกกัน แต่ที่ผมอยากจะถามคือ ถ้าเกิดคุณไปถามเจ้าตัวไม่ยอมรับถูกต้องไหมฮะแล้วมันเกิดเรื่องปุ๊บแน่นอนรับผิดชอบไงพรรคก็ต้องรับผิดชอบถูกต้องไหมคุณก็ลาออกไปซะนู่นนี่นั่นหรือไม่เราก็ขับออกถูกต้องไหมฮะอันนั้นมันคือบานปลายมันคือหลังเกิดเหตุแล้ว แต่คำถามของผมคือว่าถ้าสมมติมันมีกลิ่นตุอยู่แล้ว ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานที่เป็นหลักฐาน เชิงประจักษ์ณตอนนั้นยังไม่มีหมายจับยังไม่มีอะไรเนี่ยแต่มันมีหลักฐานกลิ่นมันแรงมากอะทำไมยังตัดสินใจที่จะเดินหน้ากับคนนี้ต่อไปทั้งที่มันมีกลิ่นนะทำไมไม่แบบว่าเฮ้ยกลิ่นขนาดเนี้ยคุณเจ้าตัวก็ไม่ยอมรับใช่ไหมเอางี้แล้วกัน
เราเพื่อความปลอดภัย อย่าพึ่งเลย คำถามคือถ้าตัดสินกันด้วยกลิ่นเนี่ยใครเป็นเจ้าของจมูกคะที่จะตัดสินว่ากลิ่นไหนแรง ก็คือพัก แล้วใครในพัก ก็ คือถ้าคุณไม่ใช้พยานหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเนี่ยตกลงจมูกไหนที่จะแรงพอที่จะตัดสินว่าอันนี้แรงพอแล้วที่จะไม่ส่งเขาลงต่อดิฉันพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้อยากจะต่อล้อต่อเถียง แต่คุณต้องเข้าใจนะคะ คณะกรรมการสรรหาของพรรคเนี่ยยืนอยู่บนคมหอกคมดาบกรณีโดยเฉพาะกรณีผู้สมัครสสเป็นสสเดิม และในกรณีที่ผู้สมัครสสเดิมเนี่ยเป็นแชมป์ในระดับชนะ10,000-20,000 คะแนนอะคือชนะแบบแลนด์สไลด์ในพื้นที่เขาเลยเนี่ยถ้าคุณจะไม่ส่งเขาต่อถ้ามันมีหลักฐานก็จบคือ ถ้าไม่มีหลักฐาน คือถ้าประชาชนถามเนี่ยอ่ะเอาเขตดิฉันเอง คุณก้องเนี่ยเราไม่ส่งเขาลงต่อเนี่ยมีใครถามไหมว่าทำไมไม่ส่ง ไม่มีค่ะ เพราะว่าประชาชนดิฉันเนี่ยอันนี้พูดประสบการณ์ส่วนตัวนะวันที่ดิฉันลงไปพื้นที่เพื่อไปขอโทษประชาชนแล้วมีการเปลี่ยนตัวเป็นคุณเท่าพิภพเนี่ย ประชาชนไม่ถามเรื่องบุญฤทธิ์นะประชาชนบอกว่าไงรู้ไหมสสคนเก่าไม่เห็นหน้าเลยนี่คือดิฉันไม่อยากจะพูดให้ร้ายคนที่ก็ได้แยกทางจากกันไปแล้ว ครั นะ บ แต่อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า แต่ในกรณีของตาคุณกำลังจะบอกว่า ว่ามันมีกรณีที่ผู้สมัครสสไม่ได้ไปต่อ คนในพื้นที่ยอมรับว่าคนนี้ไม่ควรจะได้ไปต่อ โอเค มันก็จะไม่มีปัญหา แต่ตาก แต่ ไม่เหมือน ก น รณีของตากเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คืออะไรเคสบางเคสเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์ในพื้นที่ว่าพูดง่ายชาวบ้านบอกว่าถ้าคนที่ส่งต่อคุณไม่เลือกอะ โอเค ถูกไหมคะมันก็มีอยู่ และเป็นส่วนใหญ่ที่ทำให้สสไม่ได้ไปต่อ แต่เคสของตากเนี่ยมันไม่ใช่นะ มีเรื่องร้องเรียนมาจริง มีเรื่องร้องเรียนมาจริง หลายคนจริง ดิฉันเองเนี่ยพูดตรงๆในฐานะที่ฉันอยู่ในกรรมาธิการความมั่นคง และกิจการชายแดน คือแม่สอดเนี่ยเป็นพื้นที่ชายแดน เพราะฉะนั้นดิฉันเนี่ยทำงานกับภาคประชาสังคมในพื้นที่ ดิฉันก็ได้รับเรื่อง ดิฉันก็พูดบอกว่าพี่มีหลักฐานไหม คือไม่ต้องเป็นหลักฐานจริงจังก็ได้ แต่ขอมากกว่าเรื่องบอกเล่าว่า เส้นเงินอย่างเงี้ย เขารู้กันทั้งนั้นไม่ต้องเส้นเงินก็เส้นเงินมันถ้าเราไม่ใช่ปปงมันก็ยากที่จะได้มาเหมือนกันนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยอะไรที่เป็นประจักษ์ชัด เช่น คุณรู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ เดี๋ยวเราไปหาต่อเองก็ได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นอะไรจริงหรือเปล่า แล้วบริษัทนี้มันเทาอะไรแบบเนี้ยแต่มันไม่มีไงคะมันไม่มี มันไม่มีคนที่จะมาบอกอ๋อผมโอนเงินให้เขาไปเล่นอันนี้ หรือว่าเขาโอนเงินเป็นค่าที่ผมเล่นพนันออนไลน์ได้อย่างเงี้ยมันไม่มีประชาชนคนนี้เหรอ คุณ เพราะเขา คุณทิน เขาอาจจะกลัว อย่างนี้นะ คุณทินอย่างนี้นะ คุณลองคิดในทางกลับกัน อ่า พักเนี่ยมีเหตุผลอะไรต้องปกป้องคุณปอนพักไม่มีเหตุผลอะไร เพราะพักเองคุณจตุพรเมื่อสักครู่นี้ยังพูดเลยว่าเอาจริงพรรคประชาชนเนี่ยเป็นพรรคที่ส่งสสใหม่อ่ะคือเปลี่ยนตัวสสอ่ะมากที่สุดแล้วในบรรดาทุกพรรคเพราะว่ามันมีระบบการตรวจสอบคัดกรองสสมีสมุดพก ถ้าคุณไม่ผ่าน KPI ไม่ผ่านการประเมินคุณไม่ได้ไปต่อ ซึ่งก็มีคนไม่ได้ไปต่อจำนวนหนึ่งนะคะกรุงเทพเองก็หลายคนนะคะ โอเค แต่ว่ากรณีของคุณปอนเนี่ยเรื่องร้องเรียนมีมาเราพยายามไปสอบแล้ว แต่พยานหลักฐานไม่ชัดเจน โอเค แล้วโดย KPI อื่นเนี่ยเขาผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไม่ให้เขาไปต่อคำถามคือคุณตอบประชาชนในพื้นที่ยังไง ว่าทำไมสสเดิม ซึ่งเป็นแชมป์ชนะถล่มทลายเนี่ยไม่ได้ไปต่อ คุณตอบประชาชนในพื้นที่ไม่ได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมอ๋อจะเอาเด็กเส้นคนใหม่มาลงใช่ไหมเล่นเส้นกันในพักใช่ไหมคือเวลาที่เกิดเรื่องคุณปอนเนี่ยคนจะบอกว่าเฮ้ยคุณปอนนี่เด็กเส้นหรือเปล่า เด็กเส้นกรรมการบริหารคนนั้นคนนี้ คุณคิดในทางกลับกัน ถ้าไม่มีหลักฐานแล้วไปเอาเขาออก นี่เราพูดถึงตอนที่มันยังไม่มีหมายจับไง อ่าฮะ ตอนนั้นใครไปรู้ว่ามีหมายจับใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีหลักฐานแล้วคุณเอาออกเนี่ย แต่กลิ่นไงผมกำลังจะบอกกลิ่นเฮ้ย ก็นี่ไง เอานี้เอามาก่อนแบบแป๊บหนึ่ง ดิฉันกลับไป เพราะฉะนั้น ถาม คุณยอมที่จะลองเสี่ยงว่าเอ้ยถึงแม้จะไม่มีหลักฐานอะแต่กลิ่นมันตุมากเลยอะเอาไม่เป็นไรลองเสี่ยงไปแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้มันกลายเป็นแบบอ้าว ดิฉันถึงถาม หนักกว่าเดิมหรือเป ไง ล่า ว่ามีกลิ่นเนี่ยจมูกใครตัด โอ สิน เคโอเค ถูกไหมคะ อ่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีหลักฐาน ยุติธรรม เนี่ยคุณนึกว่าคุณเป็นกรรมการบริหารพรรค โอเค คุณไปเดินที่ตากคุณบอกมีสสเอลงแทนสสปอนนะ อ่า ผู้สมัคร A ลงแทนนะ อืม พักถามอ้าวแล้วปอนอ่ะ คุณตอบเขาว่าไงอ๋อได้กลิ่นมาอย่างเงี้ยเหรอ มีเหตุอันเชื่อได้ว่าโอเคโอเคอัน ถูกไหม นี้ผมรับฟังเอาเข้าใจแล้วผมเชื่อคุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะฮะในสิ่งที่คุณชอบอธิบายคุณตู่จะพูดอะไรนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะไปประเด็นอื่นละมีประเด็น คือ อื่น คุณช่อเนี่ยเขาเป็นช่างอธิบายสองตรรกะเนี่ย โอ้ย ก็คือตรรกะกรุงเทพเนี่ยเอาคนใหม่มาลงแทน อืม นะครับ แล้วปรากฏว่าคนใหม่เนี่ยถูกดำเนินคดีถูกจับกลุ่ม อืม ในกรณีตากเนี่ยแม่สอดเนี่ยผมเป็นอำเภอหนึ่งที่ผมไปบ่อยอำเภอหนึ่ง อืม นะครับ จิ้มตรงไหนเนี่ยครับก็รู้ว่าใครเป็นอย่างไรตรงนั้นนะครับไอ้นั่นเป็นคนเก่าอ้างว่าได้รับความนิยมไอ้กรุงเทพนี่ก็เหมือนกัน ความจริงก็คือหมายความว่าเป็นกระแสพักโดยรวมกันเป็นหลัก แต่ว่าตรรกะสองตรรกะเห็นไหม
ก็คือหมายความว่าถ้าจะเอาคนเก่าก็ตรรกะอธิบายว่าชนะท่วมท้น เวลาไม่เอาคนเก่าเอาคนใหม่มาที่มีปัญหา ก็อธิบายอีกแบบหนึงแต่ผมบอกว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงกันเสียบ้างนะครับในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบที่นอกเหนือมากกว่าการใช้กลไกของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะนี่นะครับหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะเรื่องเทาๆทั้งหลายอาจจะร่วมกับตำรวจในพื้นที่ถ้าตำรวจในพื้นที่ไม่อำนวยความสะดวกด้วยเนี่ยทำกันไม่ได้หรอกแต่ว่าไอ้โดยพฤติกรรมของคนเนี่ยนะครับในการที่จะไปตรวจสอบไปจิ้มไปอะไร มันก็อธิบายกันได้ ทีนี้เนี่ยนะครับอธิบายว่าที่ไม่ส่งเนี่ยนะครับเพราะว่าประชาชนไม่สงสัยไอ้นี่ถ้าไม่ส่งแล้วประชาชนจะสงสัย ผมก็บอกว่านี่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่าเมื่อเป็นการคัดกรองคนอย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่ MOA อะซึ่งสามารถกำหนดสเปคได้ไม่กำหนดสเปคและจนกระทั่งมาชี้ว่ามีเทาต้องไม่มีเราเนี่ยนะครับจนกระทั่งผมก็ยังกระเซ้าเวลานั้นว่ามีเทาเพราะเราแท้ๆทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องทุนสีเทาเนี่ยมันไม่มีอนุรักษ์หรือเสรีนิยมมันไม่มีรุ่นใหม่รุ่นเก่าหรอกนะครับไอ้ความเป็นสแกมเมอร์เนี่ยทั้งหลายเนี่ยนะครับรวมฟอกเงินคอนเซนเตอร์การพนันออนไลน์เนี่ยไม่ว่านะครับคนรุ่นไหนเจนไหนเนี่ยนะครับก็บัดซบกันทั้งนั้นแหละถ้าไปทำอย่างนั้น ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากเห็นว่าเนี่ยนะครับว่าในการแข่งขันรอบนี้เนี่ยนะครับจะต้องมีความเป็นธรรม10 รายชื่อนะครับผมก็เสียงนี้ต้องได้ยินถึงรัฐบาลผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับบางจุดผมรู้ว่าตำรวจไปเฝ้าแล้วหมายความว่าคุณต้องจับนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งพรรคของตัวเองเอานี้ดีกว่าแฟร์นะครับผมก็รู้ว่าท็อปไฟท์เนี่ยไม่เหลือแม้กระทั่งพรรคเดียวอะแต่ควรจะจับให้จบภายในสิ้นเดือนนี้ ไม่ใช่รอไว้ให้สัปดาห์สุดท้ายหรือเลือกตั้งเสร็จ เพราะถ้าเลือกตั้งเสร็จนะครับจะเป็นภาระ ทั้งภาษีอากรและประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับจะต้องไม่ละเว้นใคร และต้องยึดมาตรฐานเดียวกันไม่ให้ประกันตัวพรรคประชาชนอย่างไรนะครับคนที่ถูกจับใหม่นั้นต้องไม่ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะมาจากพรรค การเมืองมันต้องสะอาดนะครับรอบนี้เนี่ยเอาเท่านี้ก่อนนะครับและไอ้บัญชีไอ้เฉินจื้อนะครับต้องมาไล่เบี้ยกันต่อนะครับเพราะท้ายที่สุดนั้นอย่างที่ผมบอกว่า โดยพฤติกรรมพฤติการเนี่ยนะครับบทเรียนก็สั่งสมกันตามลำดับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีปัญหาในตั้งแต่เรื่องจุดยืนเรื่องคุณสมบัตินะครับคือผมก็อยากให้ผมอยากให้พรรคประชาชนผมยังยืนยันนะครับเราเป็นคนผ่านนะครับหลากหลายเรื่องราวในชีวิตเขาได้พิสูจน์ตัวสักครั้งเป็นรัฐบาลนะครับถ้าทำดีไปต่อไม่ดีคนก็จะได้เข็ดหลาบก็จะได้สิ้นสงสัยให้เขาคาเป็นพรรคฝ่ายค้านอารมณ์ค้างกันทั้งบ้านทั้งเมืองกันแบบนี้ทำไม วันที่ 8 แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับแล้วแต่ประชาชน คือแฟร์คือผมนี่ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมนะผมนี่วิพากษ์วิจารณ์ทุกฝ่ายนะครับว่าเจอต่อหน้าก็ต้องซักกันอย่างนั้น จะต่ออะไรไหมถ้าไม่ต่อแล้วผมจะไปประเด็น ดิฉั อื่ น น ขอประโยคเดียวแล้วเราไปประเด็นอื่นเถอะค่ะเพราะคนดูด่าแล้วค่ะว่าเราวนประเด็นนี้นานเกินไป แต่ดิฉันยืนยันอย่างนี้นะคะ เพื่อความชัดเจน ว่าตรรกะดิฉันเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลย ระบบการคัดเลือกผู้สมัครเนี่ยที่ดิฉันเปรียบเทียบเขต 33 ที่ไม่ได้ไปต่อกับเขตคุณปอนที่ได้ไปต่อเหตุผลเดียวกัน สมุดพกสสเขามีระบบ KPI ของเขาซึ่งเป็นระบบที่หัวหน้าพรรคกับทีมผู้บริหารเนี่ยเขาคิดขึ้นมานะคะดิฉันถึงเปรียบเทียบให้ฟังว่าเคสของเขต 33 บางพลัดเนี่ยไม่ได้ไปต่อไม่มีใครสงสัยเลยหยุดก่อนค่ะแป๊บหนึ่งผมกำลังจะแต่เคสของคุณปอนเนี่ยตามการประเมินเนี่ยเขาผ่านแต่เขามีเรื่องร้องเรียน ซึ่งต่อให้ผ่านแต่มีเรื่องร้องเรียนพรรคเรียกมาสอบไม่มีหลักฐานก็จะต้องให้เขาไปต่อไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะคะในเคสเหล่านี้นะคะทีนี้พอวิธีการแก้ไขปัญหาไงนะครับเราคนผ่านพฤษภา35มาเนี่ยนะเอาไว้เท่าพิภพซึ่งประกาศวางมือแล้วเนี่ยนะครับแก้ไขปัญหาด้วยคนถูกทุนเทานะครับถูกจับ และก็เอาคนที่ต้องให้เขาต้องตระบัดสัตว์มาสมัครรับเลือกตั้งแทนเขาวางมือไปแล้วเห็นไหมวิธีคิดมันต่างกันไงนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ลงแข่งเลือกตั้งแต่ผมบอกว่าคุณไปเอาให้คนเขาตระบัดสัตว์ได้ไงเขาปิดฉากชีวิตตัวเองสวยงามแล้วเนี่ยเห็นไหมมันวิธีคิดไงหลายคนก็ประกาศวางมือถ้าแพ้เลือกตั้งท้องถิ่นเลิกเล่นการเมืองวางมือการเมืองมันก็ตระบัดสัตว์อีกเพราะฉะนั้นจะไปว่าใครตระบัดสัตว์ก็ตระบัดสัตว์กันหมดอันนี้จะตอบยังไง
เราไปเรื่องอื่นเลยดีกว่าค่ะ ก็ไปเรื่องอื่นไป ครับอย่างนี้ มันจะเถียงกันมาไม่จบหรอก อันนี้ก็คืออยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินนะครับ แต่ผมขอนิดเดียวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นนะครับ มีคุณผู้ชมถามผมนะฮะบอกพี่ทินกล้าไล่พนักงานออกเพราะมีกลิ่นไหมครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ บริจาคเงินมาด้วยนะฮะขอบคุณมากสำหรับ 69 บาทที่บริจาคเข้ามานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอตอบ จะดีกว่าถ้าบริจาค46 บาท อ๋อแหมจะไปโยงกับเลขของพรรคโอเค อย่างนี้ครับเอาที่ไหนล่ะ เอาที่บริษัทชนรมบันทิของผมมาสั้นๆ นิดเดียวเลย มีกลิ่นมาครับทำการสืบภายในครับ จนสุดท้ายมันมีวิธีในการที่จะตะล่อมไปสุดท้ายปุ๊บกดดันสุดท้ายยอมรับแล้วไปครับมันมาจากกลิ่นฮะมาจากกลิ่นครับอันนี้วิธีการเดี๋ยวผมมีของผมเอง ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่เทโรเองก็ตาม เราพักงานครับและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจนเป็นกระบวนการที่มีการไปถึงอัยการสั่งไม่ฟ้องนู่นนี่นั่น เราก็ว่ากันตามกระบวนการอธิบายสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าถามผมมาผมก็เลยจะตอบกลับว่าทำฮะผมก็มีวิธีของผมในการทำเช่นเดียวกันโอเค ไม่ใช่พรรคการเมือง แต่เป็นบริษัทเอกชนส่วนตัวนะครับอ่ะต่อประกันสังคมดีกว่าคุณช่อผมว่านี่เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกันว่า เงินประกันสังคมที่เขาจ่ายขึ้นทุกเดือนเนี่ย ที่นี่ทุกคนน่าจะเป็นคนที่ต้องถูกหักประกันสังคมถูกไหม ถูก คะ ครับแล้วเพิ่มขึ้นด้วยถูกต้องไหมฮะ ใช่ จากฐาน 15,000 บาทตอนนี้เป็น 17,500 บาท จ่ายเงินเพิ่มขึ้นด้วย แต่เขาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินที่เขาจ่ายสมทบไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะมันคือเงินของเขาในอนาคตที่เขาจะได้ใช่ไหมพี่ๆช่างภาพทุกคนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยนะทีมงานของเราอ่ะเขาก็กังวลไงว่าเฮ้ยแล้วเงินที่เราสมทบไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วไอ้เงินที่มันสะสมเป็นล้านบาทนะเขาบอกนี่คือเป็นกองทุนที่ค่อนข้างใหญ่ของประเทศเป็นใหญ่ระดับต้นๆ ไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ใหญ่ที่สุดหรือเปล่า ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มูลค่า2ล้าน 2ล้าน 8 แสน 2ล้าน8แสนเหรอ 8แสนล้านคือ 2.8 ล้านบาท คือถ้านึกภาพไม่ออกซึ่งไม่น่ามีใครนึกภาพออก คือเงินฟ่อน1ล้านเนี่ย 2.8 ล้านมัดฟ่อนละล้านเนี่ย 2.8 ล้านมัด นั่นคือกองทุนประกันสังคม ก็เลยเกิดคำถามว่าไอ้เงินกองทุนที่เป็นเงินของประชาชนของทุกใจที่เราจ่ายสมทบไปเนี่ยแล้วก็มีทั้งเอกชนแล้วก็ภาครัฐด้วยน่ะ ใช่ ไอ้เงินนี่มันจะถูกบริหารอย่างไร ถูก อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ ดิฉันขอย้อนกลับไปตอบพี่ตู่ตั้งแต่แรกเลย ฮะ บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันถูกเอามาเป็นประเด็นทางการเมืองไม่แน่ใจคุณทินหรือคุณตู่เป็นคนถามนะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นรายการใช่ไหมที่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่า เป็นเรื่องที่เอาเรื่องบอกว่า ผมถามบอกว่าเอ้ย เบี่ยงประเด็น ไม่ใช่เปลี่ยนประเด็นแบบว่าตรงนี้จะ ก็เลย หยิบตรงนี้ เอา ชูขึ้นมาเพื่อที่จะ ชู ดึงคะแนน เพื่อแก้กระแสหรือเปล่า ดึงกระแสหรือเปล่า ผมถาม ข้อแรกนะคะ อืม พรรคประชาชนนะวันนี้ยังอยู่ที่1ทุกโพลสำหรับท่านที่บอกว่าวิกฤตแก้วิกฤตต้องดึงพิธากลับมาหรืออะไรต่างๆคะแนนนิยมของพรรคแน่นอนมันเป็นโพลเนาะถึงเวลาจริงๆการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่มีทางรู้ได้หรอก แต่ว่าเอาตามโพลที่เกิดขึ้นเนี่ย ครับ พรรคประชาชนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ ในทุกโพลที่เป็นโพลวิทยาศาสตร์นะคะไม่ใช่โพลออนไลน์ที่ทุกท่านโหวตกันเนาะอันนี้มันเป็นโพลทำเล่นๆกันใช่ไหมคะข้อที่ 2 เรื่องประกันสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่วิ่งเข้าหาเรานะคะ ในห่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยทุกคนก็อยากจะหาเสียงเลือกตั้งค่ะ ครับ ไม่มีใครอยากจะพ่วงเรื่องอื่นไปด้วยเพราะว่าลำพังหาเสียงเลือกตั้งนี่มันก็เหนื่อยมากแล้ว แต่ณขณะนี้เนี่ยพ่วงมาถึง2เรื่องก็คือเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญ ครับ ที่เราก็ต้องรณรงค์ใช่ไหมคะแล้วล่าสุดก็ยังมีเรื่องบอร์ดประกันสังคม ที่เรื่องมันวิ่งเข้ามาเพราะอะไร เพราะเรื่องเพิ่งจะออกมาว่าจะมีการเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม จากที่เดิมที่ใครไปเลือกเนี่ยจะจำได้ว่า1เลือก7ก็คือตัวแทนฝั่งลูกจ้างเนี่ยมันต้องมี7คนใช่ไหมคะคือเขา777เอาใหม่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเรื่องบอร์ดประกันสังคมนะคะบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมี777ก็คือตัวแทนจากฝั่งราชการ7พูดง่ายรัฐมนตรีตั้ง7นะคะตัวแทนฝั่งนายจ้าง7นายจ้างเขาก็เลือกนายจ้างกันเองคุณทินเป็นเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ยคุณทินก็ลงทะเบียนเป็นนายจ้างแล้วคุณทินก็มีสิทธิ์ไปเลือกเหมือนกัน1บริษัทก็เลือก1เสียงนะคะฝั่งลูกจ้างเนี่ยลูกจ้าง1คนเนี่ยช่างภาพ1คนเนี่ยก็เดินไปเลือกได้1เสียงเลือก7คนซึ่งนั่นทำให้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าชนะ เพราะว่าเรารณรงค์แบบเป็นทีมใช่ไหมคะมีอาจารย์จักรสัทธารัมเป็นหัวหน้าทีม7คนนี้ก็ได้เข้าไปนะคะเขาเนี่ยเจอฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ทีมประกันสังคมก้าวหน้าไป1 ปี 11 เดือนเละตุ้มเป๊ะไปหมดตั้งแต่เรื่องปฏิทินเรื่องอะไรต่างๆมากมายที่ถูกเปิดโปงออกมาใช่ไหมคะมีความพยายามที่จะล้มระบบการเลือกตั้งบอกว่าไม่ให้เลือกตั้งแล้วให้กลับไปเป็นระบบแบบว่าเลือกโดยผ่านสหภาพอะไรเหมือนเดิมที่เคยเป็นมาไม่สำเร็จ ความพยายามล่าสุดก็คือไม่เอาแล้ว1เลือกได้7 1เลือก1คือ
พี่ช่างภาพเดินเข้าไป1คนเนี่ยครั้งที่แล้วการได้7เบอร์เป็นทีมประกันสังคมก้าวหน้าเขาก็ได้ยกทีม ครั้งนี้เขาบอกว่า1คนเลือก1เบอร์แล้วเรียงลำดับเอา7คนแรกนี่เขาบอกว่าเพื่ออะไรมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเพื่อที่จะให้คะแนนมันแตกเพราะว่าถ้าคุณอยากได้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยแทนที่คุณจะเลือกได้7คนคุณเลือกได้คนเดียวซึ่งเอาไม่รู้อ่ะคุณจะเลือกคนไหนอ่ะคุณก็ต้องเลือกสักคนหนึ่งทีมก็แตกหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคนก็แข่งระบบเดียวกันดิฉันก็บอกว่าระบบเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นการออกแบบที่มาที่ไปของรัฐบาลพี่ตู่ก็ทราบดีก็เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องระบบเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่แก้บัตร1ใบเป็น2ใบแก้2ใบเป็น1ใบก็เพราะว่าจะจัดการพรรคส้มไม่ใช่เหรอคะถูกไหมคะที่แก้รัฐธรรมนูญ56ครั้งผ่านครั้งเดียวคือแก้จากบัตรเลือกตั้งใบเดียวจำได้ไหมตอน62เราเลือกบัตรใบเดียวนะแล้วพอตอน66เลือก2ใบจำได้ใช่ไหมคะก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนกติกาการเลือกตั้งเพื่อหวังว่าคะแนนพรรคส้มมันจะน้อยลงปรากฏมันก็ชนะอยู่ดีเรื่องนี้ก็เหมือนกันการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมก็เพื่อหวังว่าไอ้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเวรกรรมเนี้ยมันจะไม่ต้องมาหลอกหลอนเราเรื่องปฏิทินเรื่องตึกสกายไนน์และเรื่องอะไรต่างๆอีกเรื่องมันวิ่งเข้ามาคำถามคือในความเป็นจริงเนี่ยพรรคก็ต้องทุ่มเทสรรพกำลังเฉพาะเลือกตั้งกับประชามติบัตร3ใบเนี่ยชมพูเขียวเหลืองอะไรเนี่ยก็เหนื่อยมากพอแล้วแต่เรื่องนี้มันก็ต้องรณรงค์เพราะว่าเป็นการปกคือเราจะบอกว่าเคลมคนอื่นเขาอาจจะทำได้ดีกว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ได้มันก็ใช่อะค่ะแต่เรื่องนี้มันเล็งเห็นผลได้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันความต้องการคืออะไรแล้วผลงานของทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาที่ทุกคนรู้กันเรื่องค่าทำปฏิทินที่ทุกคนรู้กันเรื่องสกายไนน์ 3,000 ซื้อราคา 7,000 ล้านเนี่ยที่ทุกคนรู้กันเรื่องไปลงทุนโรงแรม 4,000 วาเนี่ยเอาเงินพวกเราไปเนี่ยหรือแม้แต่ประเด็นล่าสุดที่บอกว่ากบข.กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการใช่ไหมคะยังให้เอกชนบริหารเลยเงินบำนาญข้าราชการให้เอกชนบริหารแต่เงินประกันสังคมของพวกเราให้ราชการบริหารซึ่งทุกท่านก็ทราบดีว่าราชการจะไปมีความชำนาญในการบริหารกองทุนได้อย่างไรมันมีเอกชนที่เขาเชี่ยวชาญการบริหารกองทุนเนี่ยที่เขาเปิดมาล่าสุดทียูโดมอย่างเงี้ย800 ล้านตอนซื้อมาตอนนี้เหลือ100 ล้านไม่นับไอ้สกายไนน์ที่300ซื้อ 7,000 ล้านถูกไหมคะ 3,000 ซื้อ 3,000 ซื้อ 7,000 ล้านคำถามคือแล้วทำไมเราต้องแคร์ว่าทำไมต้องเอามืออาชีพมาบริหารกองทุนประกันสังคมก็เพราะทุกวันนี้เราสังคมสูงวัยใช่ไหมคะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าคนทำงานน้อยลงคนทำงานน้อยลงแปลว่าคนส่งประกันสังคมน้อยลงแต่แปลว่าอะไรคะคนรุ่นดิฉันที่ส่งมาแล้วเป็น10 ปีกำลังจะเกษียณใช่ไหมคะเกษียณเสร็จรับบำเหน็จบำนาญถูกไหมคะแปลว่ากองทุนประกันสังคมเนี่ยมันจะเงินล่อยหล่อคือเงินออกมากกว่าเงินเข้าพอเงินออกมากกว่าเงินเข้าแปลว่าอะไรคะเจ๊งไอ้พวกเด็กอายุ 20-30 ที่ส่งกองทุนประกันสังคมทุกวันนี้อีก30 ปีข้างหน้ากองทุนเจ๊งจ้ะไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าบริหารเงินกองทุนนี้ไม่มีประสิทธิภาพอย่างนี้หรือเปล่าที่คุณกำลังจะบอกเพราะว่าความท้าทายแรกเนี่ยคือเงินออกมันมากกว่าเงินเข้าอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะว่าคนแก่มากขึ้นเราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าบำนาญบำเหน็จใดๆเนี่ยมากขึ้นในขณะที่เงินเข้าคือพูดตรงๆนะทุกวันนี้ที่กองทุนประกันสังคมอยู่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะแรงงานต่างด้าวจ้ะเพราะว่าแรงงานต่างด้าวถูกบังคับให้ส่งประกันสังคมเขาเลยกลายเป็นผู้ที่พยุงกองทุนประกันสังคมอยู่ตอนนี้แล้วจ่ายแพงด้วยซึ่งเท่าที่รู้ประกันสังคมเพดาน 17,500 เนี่ยนี่คือเพิ่งเริ่มต้นถูกต้องไหมฮะใช่เดี๋ยวอนาคตอีกก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพดานนี้จะค่อยๆเพิ่มนั่นหมายความว่าเราต้องจ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นบริษัทก็ต้องจ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าบริหารกองทุนไม่ดีเจ๊งคือต่อให้คุณจ่ายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แต่บริหารกองทุนแย่มันก็เจ๊งการบริหารกองทุนเขาบอกว่าน่าจะก็คือได้ผลตอบแทนประมาณสัก 5% นี่คือค่าเฉลี่ยที่ควรจะเป็นตอนนี้ 3% ตอนนี้ 3% ยังไม่ชนะเงินเฟ้อเลยก็น่าเป็นสิ่งที่น่าพวกคุณจะได้ไหมบำเหน็จบำนาญอีก30 ปีข้างหน้าไม่อันนี้คือโอเค30 ปีข้างหน้าแล้วพูดเลยนะจะหาว่าหาเสียงก็ได้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเข้าไปบริหาร1 ปี 11 เดือนเนี่ยรายเขาเรียกว่าอะไรผลตอบแทนปีล่าสุดอยู่ที่ 5.7%จากเดิมที่10 ปีที่ผ่านมา 3% มาโดยตลอดตอนนี้ 5.7 ใช่จบปะมีความคิดเป็นอย่างนี้ไงคือความเป็นจริงเนี่ยนะครับเงินของประเทศนะครับเงินของประชาชนเนี่ยนะครับประกันสังคมเนี่ย 2.6 ล้านล้านสหกรณ์นะครับเกิน 4 ล้านล้านนะมากกว่างบประมาณแผ่นดินนะนี่ไม่นับรัฐวิสาหกิจคือหมายความว่ารวมกันแล้วนี่เงินที่อยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยอาจจะเกิน10 กว่าล้านล้านนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่การบริหารการจัดการผมว่านี่นะครับปัญหามันสะสมมานานเรื่องประกันสังคมผมก็เชื่อเนี่ยนะครับแบบที่
ช่อเขาอธิบายนะครับว่าเรื่องความไม่สุจริตในอดีตเนี่ยสะสมกันมายาวนาน แต่ว่าข้อสงสัยที่มันเป็นปัจจุบันเนี่ยไอ้เจ้ากระทรวงไอ้รัฐมนตรีไอ้ตรีนุชนะครับก็ควรที่จะออกมาอธิบายทุกข้อสงสัยนะครับส่วนจะเลือกตั้งผลการเลือกตั้งอย่างไรพรรคการเมืองก็ย่อมที่จะหานโยบายที่ตรงกับประชาชนที่เลือกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ใครก็มีสิทธิ์ที่จะมาใช้ในการหาเสียงเพื่อได้รับความนิยมแล้วก็ไป มันก็ ทำตรงจริตเป็นเรื่องธรรมดา คือยุติธรรม ก็เป็นยุติธรรมแฟร์ๆนะครับเพราะว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการหาเสียงก็ไม่ได้ก็หาเสียงเป็นเรื่องปกติและเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าไปดัดจริตไม่ใช่เรื่องหาเสียงหน้าที่แต่ว่าผมก็มองเห็นว่าเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของชาติและประชาชนนักการเมืองเนี่ยนะครับพรรคการเมืองนะครับหรือว่าผู้ช่วยหาเสียงแบบคุณช่อนะครับผมว่าก็ต้องคิดอ่านเหมือนกันว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องสกปรกโสมมของบ้านเมืองนั้นก็ช่วยทำความสะอาดกันเสียผมเห็นด้วยเนี่ยนะครับความจริงมันปัญหามันสะสมเต็มกันไปหมดกันในแต่ละที่นะครับการจะใช้นะครับมืออาชีพและคนที่มีความสุจริตนะครับมาทำหน้าที่ในการบริหารเราก็เห็นซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนที่มาวิธีที่มาว่าเหตุผลใดนะครับเลือกกันเป็นพวงมาเลือกกันเป็นเบอร์เหมือนกับเลือกสวในอดีตนั้นก็เป็นภาระหน้าที่นะครับของคนที่รับผิดชอบต้องมาอธิบายกันเสียถ้าไปไม่ได้ก็กลับแบบเดิมผมไม่ได้เห็นว่านี่นะครับว่าอะไรที่มันจะแก้ไขอะไรกันไม่ได้ ล่าสุดถ้าผมข้อมูลไม่ผิดเนี่ยก็คือ 12 ล้านที่ไปทำเรื่องของการตกแต่งโรงอาหารหรือเปล่าฮะของตึกประกันสังคมล่าสุดเลยใช่ไหมฮะท่านนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวไปถามเรื่องนี้ท่านนายกบอกให้ไปก็ให้ท่านตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ท่านบอกว่าไม่ได้รับรายงานให้ไปถามคุณตรี ให้ไปโทรให้ถามท่านตรีนุชว่าว่าตรงนี้เป็นยังไงเพราะมีคนถามว่าเฮ้ยใช้งบ 12 ล้านในการตกแต่งโรงอาหารเหรอ มันเยอะ เลี่ยมทอง โรงอาหาร โรงอาหารเขาก็หน้าตา 12 หน้าตาปกตินะคะไม่หน้าตาไม่น่า12 ล้าน นี่แหละคุณผู้ชมนี่เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆว่าทำไมผมว่าสังคมอะ ซุกซ่อนกันเยอะ เนี่ยเห็นไหมพี่ขนาดพี่ตู่ยังพูดเลยคนมันก็รู้สึกกับประชาชนเนี่ย แล้วดิฉันยืนยันนะว่าถ้ากลัวว่าพรรคประชาชนจะเอาเรื่องนี้มาโหนกระแสหาเสียงเนี่ยเชิญชวนพรรคอื่นร่วมกันรณรงค์ค่ะ มันเป็นเสรีภาพ คือ แล้วก็ทำ เชิญชวนทำด้วยกันเลยค่ะ อไรที่ดี เพราะว่าเรื่องนี้เป็นผลประโยชน์ของผู้ประกันตน 24 ล้านคนนะคะ 24 ล้านคนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ดิฉันเองเนี่ยก็พูดเรื่องนี้ดิฉันก็โกรธทุกครั้งเพราะว่าดิฉันน่ะส่งประกันสังคมมาตลอด 10 ปีที่ผ่านมานะคะ ครับ อันนี้ต้อง คือ ตั้งคำถามได้แหละฮะ มันสะสมปัญหาเยอะ นะครับผมขออนุญาตไปต่อได้ไหมฮะผมขอไปต่ออีกประเด็นนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นโพสต์ของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เอาขึ้นมาได้ไหมทีมงาน โพสต์ไม่น่าสนใจเพราะอันนี้มันจะไปล้อกับโพลเพราะว่าคุณช่อบอกว่าโพลเนี่ยพรรคประชาชนมาอันดับหนึ่งอันนี้โอเคไม่ปฏิเสธเพราะหลายโพลก็เขียนอย่างนั้นนะครับแต่จะมีข้อมูลจากทางด้านของกูรูการเมืองที่เขาวิเคราะห์แล้วกันนะครับติดตามพรรคประชาชนไม่ใช่อันดับหนึ่งนะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันเอาประเด็นนี้ก่อนประเด็นนี้พี่ตุ้มนะฮะหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์ไว้บอกว่าพรรคเพื่อไทยปราศัยที่อุดรธานีดูจากคลิปการถ่ายทอดและภาพของคนที่มาฟังหลายคนใส่เสื้อแดงตัวเก่านะฮะย้ำตัวเก่าไม่ใช่เสื้อใหม่ที่แจกให้รวมถึงปฏิกิริยาของคนฟังไม่ได้นั่งนิ่งๆแต่ตอบรับกับการปราศัยแบบมีส่วนร่วมจริงๆแตกต่างจากช่วงแรกๆของเวทีปราศัยเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากวันนี้นักข่าวก็ไปถามท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยไปฟังนะฮะท่านนายกรัฐมนตรีมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรแล้วเดี๋ยวกลับมาฟังความคิดเห็นของพี่ตู่กับคุณช่อครับมาฟัง พรรคเพื่อไทยไปหาเสียงที่อุดรแล้วก็บอกว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงครับมองว่ามันจะส่งผลเอฟเฟกต์ยังไงกับการหาเสียง คือแต่ละคนก็มีความผูกพันกับพื้นที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ภูมิใจไทยเวลาไปบุรีรัมย์ก็บอกบุรีรัมย์คือต้นกำเนิดของพรรคภูมิใจไทยไม่เห็นแปลกตรงไหนเลยนะครับทุกคนก็มีความผูกพันมีความดีใจภูมิใจที่ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองก็ไม่มีปัญหาอะไรดีครับไม่ได้บอกอุดรเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเขาบอกอุดรเป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงเวลาผมไปบุรีรัมย์ก็บุรีรัมย์คือต้นกำเนิดของพรรคภูมิใจไทยทุกคนก็เฮทุกคนเวลาอยู่บนเวทีอ่ะพูดอะไรพอชาวบ้านเฮเนี่ยมันก็มีกำลังใจใช่ไหมพูดอะไรไปชาวบ้านเงียบเนี่ยคนพูดเหงื่อตกนะใช่ไหมแล้วก็ขาดกำลังใจไม่ใช่เรื่องที่มันแปลกอะไรนะครับ เหมือนหลายคนบอกว่าตัวของพรรคเพื่อไทยนี่น่าจะเป็นม้ามืดกลัวไหม ถามเสียงน่ากลัวมากเลย คุณผู้ชมครับจากโพสต์ของคุณหนุ่มเมืองจันทร์เมื่อสักครู่นี้คุณท่านนายกนะฮะก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับแต่แน่นอนต้องถามคนนี้ฮะเพราะเขาเข้าใจ DNA ของ
เสื้อแดงคนเสื้อแดงนะครับเป็นอย่างดีก็คือคุณตู่ครับโพสต์ของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เนี่ยบอกว่าสังเกตเห็นว่าเสื้อแดงตัวเก่าที่ซีดแล้วเอามาใส่ มันมาสะท้อนอะไรให้พี่ตู่ได้เห็นประเด็น คือครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงได้ง่ายที่สุด เพราะ ว่าใครก็มองว่าเขาเป็นนอกสายตา เป็นมานอกสายตา ซึ่งเนี่ยการไปประมาทนะครับกับพรรคเพื่อไทยจะเห็นว่าคลิปอังเคิลไม่มีใครมาปล่อยเลย เพราะว่าเห็นว่ายังไงไปไม่ได้แล้ว แต่ว่ากลไกนะครับของเขาก็ยังดำรงอยู่ รวมกระทั่งเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยนะครับเขาพร้อมทุกชนิด ผมได้เช็คกับบรรดานักการเมืองก็พอที่จะรู้กันว่าการสู้รบในสงครามเลือกตั้งครั้งนี้อาวุธครบมือกันแล้วกัน วู้ นะครับก็ไปตีความกันเอาเอง โอเคตีความเองนะฮะตีความเองนะฮะ ทีนี้นะครับกรณีเรื่องอุดรธานีเนี่ยอุดรเนี่ยนะครับซึ่งมักจะพูดว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดง เราเคยพิสูจน์เนี่ยนะครับจัดเวทีปราศัยของภาคอีสานเนี่ยปรากฏว่าจังหวัดที่คนมาฟังมากที่สุดก็คือขอนแก่น ครับ เกินกว่า 100,000 คน ครับ อุดรเนี่ยนะครับประมาณสัก70,000 กว่านะครับแล้วเอาแกนนำสองฝ่ายมายอมรับกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น การที่จะนะครับเนื่องจากว่าเขาครองพื้นที่กันมายาวนาน ครั้งที่แล้วถูกตีแตกบ้างจากพรรคก้าวไกลจากพรรคไทยสร้างไทย ครับ ทีนี้เนี่ยนะครับพอครั้งนี้เนี่ยมันเล่นง่ายนะครับไม่เป็นเป้าเหมือนกับครั้งที่แล้วเนี่ยกระบวนการกลไกต่างๆ ย่อมที่จะเดินตามได้ ทั้งกระบวนการคนเสื้อแดงเดิม ซึ่งก็แตกเป็นสองทางนะพวกที่ต้องไปติดคุกนะครับจะแทบจะไม่เผาผีกับพรรคเพื่อไทยเลยนะครับแต่แกนนำส่วนหนึ่งก็ยังอยู่กับพรรคเพื่อไทย ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะวัดเรื่องผลการเลือกตั้งจากเวทีปราศัยไม่ได้ คนมาฟังเวทีปราศัยนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเราก็เป็นนักการเมืองแล้วก็อยู่เดินสายร่วมกันมาก่อนนั้น ก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าการจัดการนี่แฟร์กับทุกภาคการเมืองนะหาธรรมชาติได้น้อยมากนะครับคือนักการเมืองในบริหารการจัดการระดมคนเนี่ยถ้าต้องการ 10,000 ก็ได้ 10,000 20,000 ก็ 20,000 30,000 ก็ 30,000นะครับจนกระทั่งขนเป็นแสนก็ขนกันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องจำนวนเนี่ยไปตกใจกันไม่ได้เป็นเรื่องปกติ ว่าคนฟังมากเนี่ยนะครับมันก็มีวิธีการของมัน แต่ว่าใครก็มีสิทธิ์อธิบายว่าบริสุทธิ์นะครับก็เอาเป็นว่าทุกพรรคการเมืองนะครับทีนี้อย่างไรก็ตามในความเห็นผมนะครับถ้าปล่อยพรรคเพื่อไทยก็เดินสบายๆเนี่ยนะครับเขายิ่งเดินง่ายและอย่างที่ผมบอกว่าครั้งนี้เขาที่ผมเห็นกันมาตั้งแต่ไทยรักไทยกันมาเนี่ยครั้งนี้นะครับเขาพร้อมที่สุดและเล่นง่ายที่สุดเพราะไม่เป็นเป้าส่วนว่าเนี่ยนะครับที่คนเสื้อแดงจะเปลี่ยนเสื้ออะไรกันมานะครับคือปกติคนฟังปราศัยเนี่ยบางครั้งนะครับ3 พรรคการเมืองก็มีเสื้อ3 พรรคการเมืองก็มีนะครับเวทีที่คนแน่นๆนะครับวันนี้พรรคนี้มาปราศัยก็ใส่เสื้อพรรคนี้ อะไรสมัยเปลี่ยน จริง เปลี่ยนเสื้อเหรอ นะครับเป็นที่รับรู้ นะครับคนเป็นนักการเมืองเนี่ยมันเห็นกันมาทั้งนั้นแต่ว่านี่นะครับเขาก็ใช้พยายามไปปลุกความเป็นคนเสื้อแดงแต่ผมก็ทบทวนง่ายๆว่าตอนเลือกตั้งปี66ครับที่ประกาศตามเสื้อแดงกลับบ้านแล้วก็บอกว่าภายใน100 วันแรกนะครับในคดีสลายการชุมนุมคดีฆ่าคนตายนะครับพยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลนั้นสามารถฟ้องตรงต่อศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ลงตำแหน่งทางการเมืองภายใน100 วันแต่ปรากฏว่านะครับยังไม่ถึง100 วันดิก็เราก็เห็นเนี่ยนะครับว่าได้มีการพยายามแต่งตัวไปยื่นหนังสือนะครับหัวหน้าพรรคเวลานั้นก็มารับแต่ในระหว่างที่จะพิจารณาก่อนที่คุณทักษิณจะออกจากโรงพยาบาลตำรวจ1 วันก็ดึงร่างฉบับนี้ออกมาและไม่เคยกลับไปอีกเลยนั่นแหละตอนตามเสื้อแดงกลับบ้านเมื่อครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับผมบอกว่าใครแทบจะไม่พูดถึงพรรคเพื่อไทยเลยแต่พรรคเพื่อไทยเขาพูดถึงทุกพรรคนะครับเพียงแต่ว่าผมว่าสัปดาห์สุดท้ายถ้าปล่อยเขาเล่นแบบนี้นะครับก็จะเหมือนเนี่ยนะครับจะมาแรงเนี่ยนะครับถ้าปล่อยเขาเล่นกันเป็นปกตินะครับและอย่างที่ว่าสถานการณ์ปรับไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานั้นก็ไปปรามาสเขาไม่ได้เลยนะครับเวลานี้ผมว่าเดิมเนี่ยผมคิดว่าถ้ากระแทกกันเป็นปกติ
70 บวกลบขนาดนี้ 70 บวกไปถูกบวกขนาดไหนผมไม่รู้อะ โอ้ นะครับแต่ว่าเพราะเขาเล่นง่าย โอเค นะครับเพราะว่าไม่มีใครไปกามิกาเซ่กับเขากามิกาเซ่กับทุกพักแต่ทุกพักก็ไม่สนใจ ก็เห็นว่าเขาไม่มีความหมายอะไร แต่ว่าเป็นสถานการณ์นะครับเรานี่รู้วิธีการอยู่แล้วว่า ครั้งนี้เนี่ยเขาอาจจะพรวดพลาดก็มาก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ อันนี้เราไม่มีวันรู้นะครับจนกว่าวันเลือกตั้งจะถึงนะครับคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ที่แน่ๆอย่าเพิ่งไปวันที่ 8 ฮะ วันอาทิตย์นี้ก่อน คุณช่อวันอาทิตย์นี้ อันนี้ก็จะ อันนี้คือที่อุดรใช่ไหมของเพื่อไทยใช่ไหมตัดภาพมาที่ประชาชน วันอาทิตย์นี้ก็จะมีปราศัยใหญ่เช่นเดียวกัน ค่ะ อันนี้เป็นการรวมตัวกันเพื่อที่จะอธิบายประเด็นอะไรให้พ่อแม่พี่น้องชาวพรรคประชาชนได้รับฟังกัน ไม่บอก อุ้ย ไม่บอกนิดนึงเลยเหรอฮะ ให้เราไปฟังในเวทีดิฉันพูดก่อนที่จะพูดบอกนะคะพูดเล่นนะคะใจเย็นนะคะทุกคนเพิ่งด่าเข้ามาในช่องแชทนะคะก่อนที่จะไปพูดถึงเวทีตัวเองนะดิฉันนิดเดียวคือดิฉันคงไม่ไปออกความเห็นวิธีการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเพราะว่าแล้วแต่พรรคไหนจะหาเสียงแบบไหนนะ ครั คะ บ แต่ว่ามันนิดนึงจริง ๆ คื คือมันมีหลายเวทีที่ดิฉันได้ฟังผู้ปราศัยระดับบิ๊กๆระดับเพื่อนสนิทของพี่ตู่จตุพรเนี่ยนะคะปราศัยในทำนองว่าที่ผ่านมาประชาชนหลงผิดหลงกระแสไปเลือกดาราหลงดาราเกาหลีครั้งนี้ขอให้กลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมดิฉันฟังแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าคือมันไม่ใช่ดูถูกพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลในอดีตนะอันเนี้ยมันดูถูกประชาชนคือเมื่อกี้ดิฉันก็พูดไปแล้วบอกว่าเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเราได้150ครั้งนี้เราต้องได้300สบายๆบ้าใครมันจะไปคิดแบบนั้น ครับ ประชาชนเขาเปลี่ยนใจได้ทุกการเลือกตั้งนะคะทุกการเลือกตั้งคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะประชาชนครั้งนี้อาจจะเห็นว่าพรรคนี้ดีครั้งต่อไปอาจจะเห็นว่าพรรคนี้ไม่เห็นจะดีเลยไปเลือกพรรคอื่นดีกว่าเพราะฉะนั้นทุกพรรคจึงต้องทำงานหนักในการเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อเสนอตัวให้ประชาชนเห็นแล้วบันทึกกรรมเก่าๆเนี่ยก็จะถูกนำมาประมวลให้ประชาชนเขาตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเวลาท่านพูดว่าให้ประชาชนกลับมาเลือกท่านจริงๆท่านก็พูดได้หมดอาจารย์เชนดีนโยบายดีอะไรก็ดีใช่ไหมคะประชาชนเขาเห็นว่าดีเขาก็เลือก แต่ว่าท่านไปพูดว่าที่ผ่านมาประชาชนหลงผิดหลงกระแสเนี่ยไปหลงเลือก คุณมองว่านี่เป็นการดูถูกประชาชนเหรอ อันเนี้ยมัน อะไรอย่างเงี้ยไหม ดิฉันคิดว่าอย่าเลยคือแคนดิเดตท่านก็ดีจะตายนโยบายท่านคนเขาก็คงเห็นว่าดีท่านก็พูดแบบนั้นได้ คือเราเนี่ยนะคะเต็มที่เราก็บอกว่าถ้าท่านคิดว่าประเทศนี้ดีอยู่แล้ว รัฐบาลแบบเดิมดีอยู่แล้ว ครั้งเนี้ยถ้าท่านเลือกพรรคอื่นยังไงอ่ะท่านเห็นหน้ารัฐบาลแน่นายกก็เป็นคุณอนุทินแบบเดิมรัฐมนตรีก็ประมาณนี้แหละ ท่านก็ได้เห็นอยู่แล้ว ครับ แต่ถ้าท่านคิดว่าอันนี้ยังไม่ดีพอ ท่านอยากได้ของใหม่ เรามีนายกชื่อณัฐพงศ์เรามีทีมบริหารรองนายกมี4คนตามนี้ ทีมบริหารมีเกือบ40คนตามนี้ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราเปิดทีมบริหารก่อน ครับ เพราะว่าเราอยากให้ท่านเลือก ถ้าท่านเห็นว่าคุณอนุทินและรัฐมนตรีของคุณอนุทินดีอยู่แล้ว ท่านก็เลือกเขาไปใช่ไหมคะแต่ถ้าท่านเห็นว่าไม่ดีพอท่านอยากได้ของที่ใหม่กว่านี้ดีกว่านี้ มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้ ท่านก็มีให้เห็นแล้วว่า ถ้าไม่ใช่รัฐบาลเดิมที่เป็นแบบนี้รัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้นะท่านเอาไหมนั่นคือเหตุผลที่เปิดทั้งทีมถูกไหมคะไม่ใช่ว่าแบบเปิดโชว์ดึงกระแสอะไร เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าแนวทางของเราเนี่ย เป็นแบบนี้แต่เฟสอันนี้เข้าสู่วันที่25เนาะ ครับ เฟสของการเปิดทีมบริหารจบไปแล้วในวันที่ 11 มกราคม ฮะ ที่สามย่านมิตรทาวน์เหมือนกัน ฮะ นะคะครั้งนี้ 25 มกราคมจะเป็นอะไร เราคิดว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การกักทุกอย่างเอาไว้ปล่อยในช่วงโค้งสุดท้ายแบบ1อาทิตย์หรือ5วันสุดท้ายของการเลือกตั้ง มันจำเป็นที่ต้องพูดให้ประชาชนเข้าใจและใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งซึ่งเราคิดว่า2อาทิตย์ก่อนเลือกตั้งเนี่ยกำลัง โอเค ดี ก็คือเลือกตั้งครั้งเนี้ยท่านเลือกระหว่างอะไรกับอะไร ความหมายของการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเราเนี่ยชินกับคำว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบใช่ไหมคะเราพูดอย่างนี้กันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะจริงๆไม่ว่าจะบัตรเลือกตั้ง1ใบหรือ2ใบเราก็ชินซะแล้วที่จะพูดแบบนี้ว่าเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบ ก็คือคนที่รักก็คือสสเขตพรรคที่ชอบก็คือบัญชีรายชื่อ แต่ครั้งเนี้ยเราจะเชิญชวนประชาชนคิดใหม่ว่ามันไม่ใช่โจทย์ว่าเลือกคนที่รักกับพรรคที่ชอบแล้ว ครั้งเนี้ยบัตรเลือกตั้ง2ใบบวกประชามติ1 ครับ รวมเป็น3เนี่ย ครับ ตอบโจทย์เดียว ครับ คือท่านต้องการอนาคตประเทศแบบไหน โอเค ถ้าท่านต้องการอนาคตแบบเดิม แบบเนี้ยท่านคิดว่าโอเคแล้ว ท่านคิดว่าประเทศไปแบบนี้ท่านชอบแฮปปี้กับคุณสุภจีแฮปปี้คุณอนุทินแฮปปี้กับคุณธรรมนัสแฮปปี้คุณสุชาติ ท่านก็เลือกยังไงก็ได้ค่ะ ครับ ท่านเลือกพรรคอื่นได้เลย จะเลือกพรรคไหนออกมาเป็นรัฐมนตรีรัฐบาลหน้าตาแบบนี้แหละ แล้วแต่ท่าน แล้วแต่ท่าน แต่ถ้าท่านอยากได้รัฐบาลใหม่ อยากได้นายกชื่อณัฐพงศ์บัตรทั้ง3ใบท่านต้องกาฟิกซ์
ท่านต้องการแบบเดียวกันหมด คือท่านต้องการเขตเป็นส้ม การบัญชีรายชื่อเป็นส้ม และการเห็นชอบ เพื่อที่จะไม่ใช่แค่รัฐบาลใหม่แต่รวมถึงการได้รัฐธรรมนูญใหม่โครงสร้างทางการเมืองแบบใหม่ ไม่ได้บอกว่าท่านต้องเลือกทางนี้นะดิฉันแค่พูดว่าถ้าท่านคิดว่าท่านอยากลองดูว่าประเทศไทยมันจะดีกว่านี้หรือรัฐบาลแบบที่ดีกว่านี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมท่านก็เลือกทางนี้ แต่ถ้าท่านแฮปปี้กับสิ่งเดิมท่านก็เลือกคุณอนุทินไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ที่จะเป็นการอธิบาย 1 ใน 300 อันนี้อินโทรบอกบทแล้วใครเขาจะไปฟังดิฉันเดี๋ยว อินโทรเถอะโอเค เดี๋ยว ไม่เป็นไร 3 ย่านมิตรทาวน์จะไม่เต็ม เราก็ โอเค ต้องกักเอาไว้ให้ประชาชนไปฟังเองบ้าง โอเค เอาอย่างนี้ งั้นตัดภาพกลับมาที่สถาบันพระปกเกล้าหน่อยนะครับ วันนี้เองใช่ไหมฮะ คุณโบ เปิดเผยผลสำรวจเรื่องเลือกตั้ง 69 ใครเหมาะสมเป็นนายกคนใหม่ และนโยบายพรรคการเมืองที่คนไทยให้ความสำคัญ โดยสำรวจระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายตามภูมิภาคทั่วประเทศจำนวน 2,000 ตัวอย่าง โดยมีบทสรุปสำคัญจากผลสำรวจนี้นะครับ อันแรกก่อน คิดว่าใครเหมาะสมเป็นนายกคนใหม่และนโยบายพรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญนะครับ คิดว่าใครสามารถแก้ปัญหาประเทศได้จริง ที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับ 26.2% ระบุว่ายังไม่มีบุคคลที่เหมาะสมอ่ะซึ่งตัวเลขนี่คือมันตกใจนะมันสูงมากนะ เพราะว่าอันดับ 2 ตามมานี่คือคุณเท้งครับ 18.8% ฮะ 18.8% คุณเท้งและต่อด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูล 16.9% และต่อด้วยคุณยศนันท์อาจารย์เชนเนี่ยที่ 10.9% และอันดับ 5 ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ที่ 10.2% ซึ่งใกล้เคียงกับอาจารย์เชนมากนะครับจากอันนี้คือของสถาบันพระปกเกล้านะครับคุณผู้ชมแต่สิ่งที่น่าสนใจคุณตู่ 26.2% คือยังไม่มีใครที่เหมาะสม มันมาสะท้อนอะไรแล้วเดี๋ยวถามคุณช่อเช่นเดียวกัน มันมีอีก ถา โพลนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่ตู่พูด พี่ตู่ คืออย่างนี้ ผมว่า อันนี้คือ คือการตัดสินใจทางการเมืองเนี่ยนะครับ เอาด้านแอร์วอร์เรื่องกระแสเนี่ยจะมาตัดสินกันโค้งสุดท้าย ครับ อาจจะ7 วัน 3 วัน แม้กระทั่งวันสุดท้ายก็ยังมีผลอยู่ ครับผม พรรคประชาชนเนี่ยนะครับเขาฝากไว้เรื่องกระแสอย่างเดียวนะไม่มีกระบวนการกราวอเขาฝากไว้กับแอร์วออย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้ากระแสสูงนะครับแน่นอนที่สุดเขาก็จะได้รับเลือกตั้ง ครับ กระแสไม่สูงนะครับ ซึ่งก็ไม่มีกราวอในกระบวนการจัดตั้งแกนจัดตั้งระดับพื้นที่เนี่ยนะครับพูดภาษาสุภาพเนี่ย ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าการวัดในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยคนที่อย่างไรคนยังไม่ตัดสินใจจะต้องตัดสินใจ แต่จำนวนตัวเลขนั้นไปบวกใส่ใครคนนั้นนะครับคนนั้นก็ชนะไปนะนะครับนับประเมินณขณะนี้ คือผมก็มองว่าเวลามันเหลือ2 สัปดาห์เนี่ยในทางการเมืองเนี่ยมันยังมากนะครับจนกระทั่งสัปดาห์ท้ายๆเนี่ยก็ดูหมายความว่าในแต่ละพรรคการเมืองจะออกอาวุธอย่างไรนะครับถ้าแป๊กเรื่องไหนต้องอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วต้องนะครับต้องเอามาจุดที่มันเห็นว่าใช่เนี่ยนะครับคุณชอบก็คงจะเห็นเราก็คงจะเห็นนะครับบางเรื่องออกแป๊กไม่ใช่ก็ต้องเปลี่ยนเรื่องใหม่นะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าสุดท้ายว่าใครไปนั่งครองใจในหัวใจประชาชนได้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็ต้องดูกันถึงในนาทีสุดท้ายเหมือนกันและเราดูเนี่ยนะครับการความสนใจของการเมืองครั้งนี้เนี่ยน้อยกว่าปี66นะผมสังเกตดูเวทีดีเบตเนี่ยนะซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับและทำให้นะครับความสนใจของประชาชนครั้งที่แล้วนี่สูงมากครั้งนี้เมื่อเทียบกับปี66ครับ ตัวเลขต่างกันอย่างน่าสนใจนะครับปี66นี่นะครับมันจะอารมณ์คนนะครับมันจะแรงกว่าความสนใจมันจะแรงแต่ครั้งนี้ดูเบาบางไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า2 สัปดาห์นะครับทุกพรรคการเมืองยังมีโอกาสกันแทบทั้งสิ้นทุกอย่างก็พลิกกันได้ทั้งหมดครับคุณชอบคิดเห็นยังไงกับผลสำรวจของสถาบันพระปกเกล้านี่ครับ คือจริงๆผลสำรวจเอาจริง ๆ แล้วเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันเป็นสงครามโพลนะถามพี่ตู่ก็ได้แกอยู่มาหลายเลือกตั้งมากกว่าช่อรอบนี้คนแบบพูดเรื่องโพลเยอะมาก ใช่ เป็นรอบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งดิฉันจะบอกว่ามันมีโพล2 แบบนะต้องแยกกันก่อน1ก็คือโพลที่เป็นการเก็บโดยระเบียบวิธีวิจัยจริงๆ เช่นสวนดุสิตนิด้ารวมถึงพระปกเกล้าโพลเนี่ยเขาก็เป็นโพลที่เป็นระเบียบวิธีวิจัยกับโพลแบบที่เราทำกันในรายการใช่ไหมคะโพลออนไลน์อันนี้รวมไปถึงโพลที่สื่อใหญ่ๆทำเนาะเช่นไทยรัฐเช่นมติชน X Daily News ใช่ไหมคะเขาทำเป็นโพลใหญ่นะคะรวมไปถึงโพลที่เวทีดีเบตต่างๆเขาก็จะมีให้โหวตกันนะคะก็ต้องแยกว่าโพล2 อย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้จะบอกว่าอะไรแม่นกว่าอะไรแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า
โพลที่เรียกว่าโพลจริงๆทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า sampling group ก็คือเขาต้องกระจายว่าประชากรต้องอยู่ในภูมิภาคไหนอายุเท่าไหร่ เพื่อให้มันเป็นตัวแทนของประชาชนในประเทศไทยได้จริง ในขณะที่ออนไลน์โพลอย่างโพลเราเนี่ยที่เรากำลังขึ้นอยู่เนี่ยใครกดก็ได้ใช่ไหมคะ ถูกครับ ซึ่งมันก็อาจจะแล้วแต่ว่าคนดูรายการไหนเป็น เขาชอบใครหรือไม่ชอบใคร เป็นพิ หรือ เศ อะไร ษ ยังไง นะคะซึ่งเราไม่ต้องบอกใครแม่นใครไม่แม่นอะไร ครับ อันนี้พูดให้ฟังเฉย ครับ ๆว่ามันมี 2 แบบนี้ ครับ แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้เราพูดถึงพระปกเกล้าโพล ครับ ดิฉันเนี่ยโดยบังเอิญเลื่อนฟีดไปเนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดี เจออะไรฮะ นั่งอาจดูนั่งอยู่ในรายการสดก็คือถ่ายฟีดไปด้วย ไม่เป็นไรฮะ ส แต่ บา ว่า ยๆเราถกกัน แต่ว่ามันเป็นโพลใหญ่เหมือนกัน นั่นก็คือมติชน X Daily News รอบ ครับ 2 รอบแรกเนี่ยเขาทำไปแล้วนะคะแล้วเขาทำรอบ 2 ซึ่งโพลนี้เนี่ยได้รับการจับตาเพราะเรียกว่าใกล้เคียงกับนิดาโพลเนี่ยถูกจับตาเพราะว่าเขาแม่นมากในการเลือกตั้งที่ผ่านๆมาตัวมติชน X Daily News เนี่ยเขาก็แม่นในรอบที่แล้ว ครับ เขาบอกว่าตัวเลขเป๊ะมากดิฉันก็จำไม่ได้นะคะแต่ว่าก็เป็นที่กล่าวขวัญว่าโพลนี้ถูกจับตา ทีนี้ ยังไงฮะ โพลนี้เนี่ย มติชน X Daily แต่โพลนี้เป็นโพลที่ให้ประชาชนเข้าไปโหวตนะ อ่าฮะ พูดง่ายๆคืออันเนี้ยไม่ได้เป็นระเบียบวิธีวิจัยที่แบบพระปกเกล้าหรือแบบนิด้าก็คือใครเข้าไปโหวต แล้ว ก็ได้ณัฐพงศ์ 35.2%ยศชนันท์ 32 เมื่อกี้คืออนุทินใช่ไหมคะ เมื่อกี้คือ อนุทินใช่ 18 กับ 16 ใช่ครับ อันนี้เนี่ย 35 กับ 32 อันดับ 3 ที่ฉันเหลือเชื่อมาก คุณหญิงสุดารัตน์ อันดับ 3 คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 5.4% แห่งไทยสร้างไทย อันดับ 4 เนี่ยถึงมาเป็นคุณอนุทินที่ 4.5%มันกลับตาลปัดมากเลย แต่อันนี้ย้ำนะ นี่คือมันไม่มีระเบียบวิธีวิจัยเลือกประชาชน 37.9 จริงๆ ห่าง 3% ก็ยังถือว่าห่างกันน้อยกว่ารอบที่แล้วนะ ครับ แต่ว่าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลือกพรรคคือบัญชีรายชื่อ 28 เขต 35.8 เลยนะ 36 เลยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจ แล้วภูมิใจไทยนี่ตกมาอันดับ 4 เลยนะคะ ครับ คนเลือก 4.7%อันนี้ที่ฉันไม่รู้ว่าเราควรจะมีความรู้สึกไงกับเรื่องนี้ แต่ว่าข้อสังเกตของดิฉันก็คือ พอเป็นออนไลน์โพลเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาจะมาแรงมากเลย คือผมขอตั้งข้อสังเกต เชิญตั้งข้อสังเกตฮะ คือมติชนโพลต้องขออภัยด้วย ฮะ คือพรรคประชาชนไม่เคยแพ้ตั้งแต่การทำมีเลือกตั้งไม่มีเลือกตั้งมีประเด็นใด ๆ ก็ตามลองไปดูทุกโพลเนี่ยนะครับ ทีนี้ในทางข้อเท็จจริงในการเลือกตั้งเนี่ยมันย้อนแย้งกันมากนะครับ ถ้าเราเป็นคนการเมืองเนี่ยที่เวลากลางดูกันมาเนี่ย ครับ คือไม่ได้หมายความว่าวิธีที่มาของโพลนี้ก็คือหมายถึงว่าเป็นแฟนมติชน นะครับ แฟนคนที่ดู ที่ดูรายการข่าวแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ซึ่งนะครับผลลัพธ์ที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนจะชนะ 100% เลยนะ ผมไม่เคยเห็นว่าแพ้แม้แต่เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นประเด็นความคิดเห็นนะครับ ประเด็นใด ๆ ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับก็เป็นโพลซึ่งจะต้องพิสูจน์กันต่อไป ครับผม นะครับ ก็เป็นโพลที่นะครับพูดง่ายๆว่าโทรศัพท์มือถือเป็นตัวกำหนด ซึ่งโพลของสถาบันการศึกษาเนี่ยแม้กระทั่งพระปกเกล้าเขาจะใช้วิธีสุ่ม ครับ นะครับเพราะฉะนั้นใครมีกองทัพไซเบอร์ที่ใหญ่กว่าเนี่ย นั่น นะครับมันก็เรียงกันมา ซึ่ง ผมก็เห็น คุณจตุพรพูดเองนะคะ IO อ่ะ ดิฉันไม่ได้พูด มันมีใครใหญ่กว่า มันก็มีปัญญาทำกันไปนะครับแต่ว่านะครับเขาก็เลือกเขาใช้วิธีอย่างนี้กันมา แต่ว่าเราเป็นคนบอกว่าเวลาเราวิเคราะห์การเมืองเราก็ต้องดูโพลประเภทที่ใช้วิธีสุ่ม โอเค นะครับพอจะได้ประเมินแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป๊ะร้อยก็มีความคลาดเคลื่อนกันบ้าง งั้นผมขอตัดภาพมาอีกอันหนึ่งได้ไหม แต่อันเนี้ยเอา คุณเชิญนิดนึง ให้ความเป็นธรรมกับมติชน ครับ เขาเลยเป็นเหตุที่เขาไปเอ็กกับ Daily News เพราะว่าเขาคือเขาประเมินว่าผู้อ่าน Daily News เนี่ยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาเลยมาถ่วงเขาเลยเป็นที่มาของมติชน X Daily News ก็คือปล่อยโพลจากทั้งสองทาง นั่นก็เป็นอย่างที่ว่าเนี่ย แต่ ช่อลองกันดูในพรรคประชาชนไม่เคยแพ้แม้แต่เพียงครั้งเดียว จริงๆดิ นะค ฉั รับ นจะต้องบอก ทุก ว่า เรื่องทุกประเด็น ดิฉันจะต้องบอกว่าจริง ๆ หลังๆมาพรรคเพื่อไทยชนะเยอะมากเลยค่ะ ก็มันก็แวบๆอะแต่ว่าโดยหลักเนี่ยจะเป็นพรรคประชาชน อันนี้เป็นผลสำรวจที่ทางมติชนกับเดลินิวเขาเอ็กกันก็คือรอบที่ 2 ใช่ไหมคุณ ใช่ พ่อ ค่ะ ระหว่าง ใช่ วันที่ 9 ถึง 15 มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง 28,002 ราย 28,002 ราย แต่ดิฉันยังยืนยันว่าดิฉันเห็นด้วยกับคุณจตุพรว่าโพลที่เราควรจะดูจริง ๆ คือโพลออนไลน์เนี่ยสีสันการเมืองแล้วกัน คือเราจะไม่ไปบอกว่าแม่นไม่แม่นอะไรอย่างนี้เนาะ ครับ แต่ว่าโพลที่จะดูแบบให้เป็นหลักวิชาจริงๆเนี่ยควรจะดูโพลที่มีการสุ่มตัวอย่างที่เขาคำนึงถึงเขาเรียกว่าโครงสร้างประชาก ค ร รับเอาหลักวิ วิ ชา ชา การ การวิชาการนะฮะแต่อีกอันหนึ่งจากตรงนี้ผมขอนำมาสู่อีกอันหนึ่งเลยนะครับ ข้อมูลจากนักวิชาการแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่โพลแล้วแต่เป็นข้อมูลจากนักวิชาการ หลายๆ ท่านก็คาดการเอาไว้
ว่าเลือกตั้งปี 69 นี้นะครับพรรคไหนจะได้กี่ที่นั่งอย่างไร และพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งจากทั้ง 4 ท่านนะครับมีใครบ้างมีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ก็คือนิดาโพก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิชาเป้าอารีอันนี้คือความคิดเห็นของท่านส่วนตัวนะไม่ใช่นิดาโพนะแต่ท่านเป็นผอ.ของนิดาโพต้องขออนุญาตว่าต้องแยกกันบางทีคนไม่ได้ตามข่าวเนี่ยคือดิฉันเป็นแฟนนิดาโพนะคะและดิฉันเคารพอาจารย์สุวิชาแต่ว่านิดาโพเนี่ยเขาสำรวจเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าใครพรรคไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งล่าสุดเนี่ยดิฉันจำไม่ผิดก็จริงๆมติชนเนี่ยใกล้เคียงกับนิดาโพล่าสุดคือพรรคประชาชนเนี่ยประมาณ30 กว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือความคิดเห็นของอาจารย์สุวิชาว่าน่าจะได้กี่คนซึ่งเดี๋ยวดิฉันมีประเด็นต่อที่จะพูดถึงเรื่องนี่คือคนแรกอีกคนหนึ่งคือดร.สติธรธนานิติโชตินะฮะอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านก็ให้พรรคภูมิใจไทย150 ที่นั่งต่อมารองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชท่านก็ให้ภูมิใจไทยเช่นเดียวกัน140 ถึง 150 ที่นั่งนะครับส่วนชูวิทย์กมลวิสิทธิ์คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตนักการเมืองแล้วกันที่เพิ่งมารายการเมื่อวานนี้ท่านก็ให้พรรคภูมิใจที่150 ที่นั่งเช่นเดียวกันอันดับ2พรรคส้มหมดเลยฮะเห็นตรงกันคืออันดับ2นะอาจารย์สุวิชาให้ที่120 ถึง 130อาจารย์สติธรให้ที่130อาจารย์ยุทธพรให้ที่120 ถึง 130คุณชูวิทย์ให้100ที่นั่งแล้วตามด้วยพรรคเพื่อไทยตามลำดับต่อไปอันนี้นี่คือเป็นมุมมองส่วนตัวของทั้ง4ท่านนะฮะซึ่งท่านไม่ได้ทำโพลนะแต่ท่านคาดการณ์เอาเองจากการติดตามอะไรของท่านแล้วท่านก็นะฮะมาวิเคราะห์กันเองนี่สิครับทำไมภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งอย่างนี้อันนี้ก่อนที่จะไปที่คุณชอบจะมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหมแล้วแต่ให้พี่ตู่วิเคราะห์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มาคุณชอบทีเดียวเลยอ่ะคือ ทำไมภูมิใจไทยมาแรงนี้คือผมไม่นะครับผมเคยพูดหลายครั้งว่าตั้งแต่อนาคตใหม่จนกระทั่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นม้าติดปลายแต่ว่ากระบวนการระหว่างเวลาเนี่ยต้องวิพากษ์ว่าครั้งนี้เนี่ยจะยากกว่าทุกครั้งนะครับจุดง่ายที่สุดนะครับเมื่อภูมิใจไทยเนี่ยเปิดสุภจีศรีหศักดิ์เอกนิติเนี่ยพรรคประชาชนไปเปิดหลังนะครับเอาตำแหน่งหนึ่งยกตัวอย่างกระทรวงการต่างประเทศก็ปรากฏว่ากองเชียร์ของพรรคประชาชนเองที่วิพากษ์วิจารณ์ศาสตร์เสียเทเสียเลยนะครับชนิดที่ว่าสบตาผู้คนยังยากเลยแต่ว่าพรรคก็มีกระบวนการทีนี้พอเปิดตัวมันแป๊กเนี่ยนะครับพอวันที่ 25 ที่3 ย่านมิตรทาวน์ที่พิธาเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็เป็นเวลาที่ว่าม้าตีนปลายครั้งนี้นะจะมีโอกาสคือเขาพกทั้งโชคนะครับและก็จังหวะเวลาความสามารถเหมือนปี 62ถ้าไม่ปรากฏการฮ่องกงเอฟเฟกต์คะแนนก็เป็นแบบนั้นหรอกนะครับเพราะว่าเลือกขวาสุดก็ไปพลังประชารัฐซ้ายสุดก็อนาคตใหม่ไอ้พรรคที่โดนลูกหลงคือประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยปี 66เนี่ยนะครับช่วงออกตัวยังไงพรรคก้าวไกลก็เป็นรองพรรคเพื่อไทยแต่เรื่องจุดยืนมีลุงไม่มีเราทำให้เขาแซงทีนี้พอรอบปี 69เนี่ยนะครับความเป็นมาตีนปลายของเขาก็จะเป็นการพิสูจน์คำรบ3ว่าพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งขันกับเขาเนี่ยนะครับจะรักษาระยะนะครับช่องว่างกันได้หรือไม่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าคือพรรคแบบพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดเขาก็เป็นพรรคการเมืองแบบทั่วไปนะครับก็คือหมายความว่ามีกระบวนการกล่าววอที่มีกระบวนการจัดตั้งนะครับแล้วก็เขาก็ไม่เคยมีกระแสแบบนี้มาก่อนนะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาตั้งพรรคกันมาก็คือหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ภาคอีสานเขาก็สู้กระแสกับพรรคเพื่อไทยด้วยกระแสเป็นรองตลอดแทบจะถูกต่อต้านนะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกที่เขามีกระแสเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อดูบรรดาผู้แทนเขตนะครับไม่ว่าที่อพยพเข้าไปใหม่คนเดิมและที่ไปจ่อเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยจึงเป็นที่มาของแต่ละคนก็ประเมินอย่างนี้ส่วนพรรคประชาชนนะครับเป็นพรรคที่ต้องยืนระยะด้วยกระแสเป็นพรรคเดียวระหว่างผู้เลือกกับผู้ถูกเลือกเนี่ยไม่รู้จักกันเป็นส่วนใหญ่นะครับมิฉะนั้นก็ไม่กล้าไปเปลี่ยนแปลงคนถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าที่ผมสังเกตดูว่าณขณะนี้ก็เป็นเวลาของความจริงตอนปลายจะเป็นเวลาของเขาเพียงแต่ว่าครั้งนี้นั้นเนี่ยนะครับพรรคที่อยู่ตามกระดานตามที่แต่ละคนความคิดเห็นนั้นใครจะไปเหยียบเปลือกกล้วยกันก่อนแต่ว่าผมก็ดูว่านะครับถ้าภายในเดือนนี้เนี่ยนะครับถ้า10 รายชื่อออกมาเนี่ยมันก็จะมันเหม่อกันแล้วที่เหลือก็จะเป็นความสามารถกันนะครับว่าใครสามารถที่จะไปนั่งในหัวใจของประชาชนได้ก็หมายความว่าพิธาก็เข้ามาพลิกได้หรือไม่
นะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้แต้มปี 66 เนี่ยกลายเป็นของแสลงปี 69 อยู่หลายประเด็นอยู่เหมือนกัน ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ฝีมือของเขาอะ ม้าตีนปลายใช่หรือไม่พรรค ดิ ประ ฉั ชาน ช คิด น ว่าไม่มีการเลือกตั้งครั้งไหนเหมือนกัน ครับ เรื่องนี้จริงๆพี่ตู่น่าจะรู้ดีที่สุด คือถ้าคุณเอาความสำเร็จจากการเลือกตั้งที่แล้ว มาใช้กับการเลือกตั้งนี้ การันตีได้เลยว่าเจ๊งแน่นอน เน่า เจ๊งแน่นอน พัเลยใช่ไหม อันนี้พังแน่นอนนะคะ โอเค ไม่ต้องรอให้ใครมาซ้ำดิฉัน อ่า ซ้ำก่อนเลยว่าถ้าคุณคิดว่า มันจะ คุณจะใช้ ซ้ำไป คุณจะใช้สูตรเดิม เออ เพื่อที่จะมาทำปรากฏการณ์เลือกตั้ง 66 ให้เกิดขึ้นในปี 69 คุณ ครับ เจ๊งแน่นอนดิฉันการันตี ครับ นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเอาพูดถึงโพลก่อนก็ได้นะคะ ครับ ก่อนที่จะไปว่าตกลงว่าช่วงโค้งสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเนี่ยซึ่งดิฉันก็ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรมันได้แต่เดาใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าโพลเนี่ยข้อสังเกตของดิฉันเนี่ยคือดิฉันเปิดดูนิด้าโพลเนาะนิด้าโพลเนี่ยมีสิ่งที่ควรจะพูดถึงอยู่2โพล หนึ่ง คือโพลของสัปดาห์ที่แล้ว ครับ กับสัปดาห์ก่อนหน้านะสัปดาห์กลางเดือน ครับ กับโพลล่าสุด อันนี้เขาสำรวจเชียงใหม่คือนิด้าเนี่ยเขาสำรวจสลับ ครับ ระหว่างทั่วประเทศกับเมืองใหญ่ ครับ เขาก็จะสำรวจโคราช ใต้ ส บ้าง งขลา ใช่ ล่าสุดเนี่ยเชียงใหม่ ใช่ครับ นะคะซึ่งโพลรายจังหวัดเนี่ยมันแล้วแต่อย่างสงขลาอย่างเงี้ยก็โอ้โหประชาธิปัตย์พุ่งใช่ไหมคะเชียงใหม่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นพรรคประชาชนพุ่งนะคะ37%เพราะฉะนั้นโพลที่เราควรจะดูจริงๆเนี่ยคือโพลของสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ก่อนหน้าโพลเชียงใหม่คือโพลทั่วประเทศ อืม โพลทั่วประเทศเนี่ยคุณณัฐพงศ์ได้ 24.7 นะคะ แล้วก็พรรคประชาชนได้ 30 พรรคภูมิใจไทยได้ 21%พรรคกับคุณอนุทินเนี่ยได้แทบจะเท่ากันเลย คือคุณอนุทิน 20 พรรค 21 นะคะ ส่วนของคุณเท้งเนี่ย คุณเท้งยังตามพรรคอยู่ คล้ายๆ ตอนคุณพิธาสมัยก่อน ก็คือพรรค 30 คุณเท้ง 24 ประเด็นก็คือแล้วคะแนนเหล่านี้เนี่ยแปลมาเป็นตัวเลขที่เมื่อกี้เนี้ยอาจารย์สุวิชา อาจารย์ยุทธพร แล้วอะไรใครอีกคนนะคะ อาจารย์วรวิชิตหรือเปล่า ไม่อาจารย์สันติธรนะคะอาจารย์สันติธรบอกว่าพรรคภูมิใจไทยน่าจะได้ 140 150 ประมาณ เอากลมๆแล้วกัน 150 150อะ แล้วก็พรรคส้มเนี่ยเขาตีกันที่เท่าไหร่นะ 120 130ประมาณเนี้ย คำถามคือทำไมถึงเกิดการตีความว่าพรรคที่ได้ 30%จะได้ที่นั่งน้อยกว่าพรรคที่ได้ 20%อันนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าท่านไม่แม่นนะดิฉันชวนคิดว่าทำไมซึ่งดิฉันเข้าใจเดี๋ยวจะลองอธิบายให้ฟังว่าดิฉันเชื่อว่าท่านคิดแบบนี้ก็คือมันมีปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่แค่คะแนนนิยม พรรคภูมิใจไทยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโพลอยู่ที่ 3-4% ไม่เกิน 5 นะ โพลไม่เคยเกิน 5%เลยแทบจะไม่เคยปรากฏตัวในโพลเลยด้วยซ้ ครับ ำเขายังได้สสหลักร้อย อืม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขามีกระแสด้วย และ มีอย่างอื่นด้วย ซึ่งอย่างอื่นก็ ก็คืออย่าง คุณผู้ ที่ ชม รู้ ตีความกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดานักวิเคราะห์เหล่านี้เนี่ยจึงเชื่อว่าแม้พรรคภูมิใจไทยจะมีอยู่แค่ 20%แต่น่าจะได้ 150 เพราะมันมีทั้งกระแสบวก กับอะไรก็ไม่รู้ กับอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมซึ่งรู้ รู้ ซึ่งรู้ว่าคืออะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นส่วนพรรคส้มเนี่ยทำไมพรรคส้มมันได้ 30%แต่มันจะได้100ที่นั่งมันเกินไปเปล่าทำไมพรรค 20% จะได้ 150 แต่พรรค 30% จะได้100ที่นั่ง อันนี้ก็มีหลักคิดอยู่ น่าคิด ซึ่งดิฉันเชื่อว่าเป็นเพราะท่านเนี่ยวิเคราะห์ว่าคะแนนพรรคส้มเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยมันบัญชีรายชื่อกับเขตเนี่ยมันห่างกันเยอะ บัญชีรายชื่อ 14 ล้าน 14.7 ด้วยเกือบ 15 นะคะ ไม่ใช่ 14 ต้น แต่สสเขตได้ 10 ล้าน เพราะมันเกิดอาการปันใจเลือกพูดตรงๆ แดงใบส้มใบส่วนใหญ่แล้วอะแต่ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งภาคใต้ก็คือส้มใบน้ำเงินใบฟ้าใบอันนี้แล้วแต่นะคะคล้าๆกันไป หรือว่ารวมไทยสร้างชาตินี่เขาสีอะไรนะสีธงชาติแล้วกันก็จะเป็นเงี้ยมันก็จะคล้าๆกันไปใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยวิเคราะห์กันว่าถ้าคะแนนพรรคส้มมันยังอยู่ที่ 30 เนี่ย ครับ ปาร์ตี้ลิสต์เต็มที่สมมติสัปดาห์สุดท้ายเพิ่มไปเป็น 35 37 30 กลางๆ คุณก็ได้ปาร์ตี้ลิสต์เต็มที่ไม่เกิน 40 แต่เขตคุณเนี่ยจะตกหมด เพราะว่าเขตถ้าคุณบัญชีรายชื่อคุณได้ประมาณ 35 37 เขตเนี่ยคุณได้ 20 กว่าไม่ถึง 30 เพราะว่าคนเลือกคุณไม่เท่าคนเลือกเขตไม่เท่าเลือกบัญชีรายชื่อเนี่ยเขตมันจะแพ้น้อยแต่แพ้ หมายถึงว่าแพ้ด้วยคะแนนที่แกปไม่เยอะอาจจะแพ้500แพ้พันซึ่งครั้งที่แล้วก็เยอะนะไอ้แพ้500แพ้พันแต่มันก็คือแพ้ถูกไหมคะแพ้ก็คือแพ้4คะแนนก็ยังแพ้เลยถูกไหมคะที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยเก่งกันว่าไอ้พรรคส้มที่มันได้ 30% เนี่ยบัญชีรายชื่อสมมติมันได้35 37อ่ะแต่เขตมันได้แค่20ปลายอ่ะมันจะตกหมดสุดท้ายมันจะเหลือแค่100เพราะฉะนั้นมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ก็คือแม้ว่าจะเห็นอยู่ตำตาว่าในโพลเนี่ยมันมี 30% กับ 20% พรรคส้ม 30 น้ำเงิน 20 แต่เชื่อกันว่าจะน้ำเงินจะแซงเป็น 150 พูดมาแบบนี้อ้าวอันนี้คุณพนิกาคุณยอมรับแล้วเหรอว่าพรรคคุณจะแพ้แน่นอนเลยนะคะแหมดิฉันเป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วเดี๋ยวฉันโดนหักเงินถ้าดิฉันจะไปสรุปแบบนั้นนะคะ ยัง
เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า ครั จะ บ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นฮะ ในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง ครับ โจทย์ของพรรคประชาชนนี่พูดตรงๆเลย เพราะว่า คือ โจทย์ของพรรคประชาชนก็คือโจทย์ของประชาชนด้วย ครับ กลับไปที่เรื่องเดิมว่าถ้าท่านอยากเปลี่ยนแปลง อืม ท่านเลือกบัญชีรายชื่อบัตรใบเดียวเนี่ยมันไม่พอ โอเค เพราะว่าบัญชีรายชื่อมันมี100 คน อืม ต่อให้ท่านเลือกเราถล่มทลายยังไง มันก็ได้เต็มที่ 50 คนโอ้โหนี่50 คนนี่คือได้ครึ่งประเทศแล้วนะ แล้วที่เหลือเขตเนี่ยท่านไปเลือกพรรคอื่น ผสมผสานกันไปมา มันก็จะจบอีหลอบเดิมคือพรรคก้าวไกลครั้งที่แล้วได้151ใช่ไหมคะผสมผสานไปมาเนี่ยต่อให้คุณทำกระแสพีคแค่ไหนอ่ะคุณก็ได้ประมาณนี้ อืม ร้อยกว่าเท่าไหร่นี่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละเขตใช่ไหมคะแต่มันไม่มีทางทะลุไปถึง200 กว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้พรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลดิฉันพูดไปแล้วต้นรายการ คือถ้าคุณได้อันดับ2คือถ้าเราได้อันดับ2เนี่ยมันเป็นฝ่ายค้านแน่นอนอยู่แล้ว ครับ พุ่งตรงพรรคอื่นเขาก็พร้อมใจกันจัดตั้งรัฐบาลเขาก็ไม่เอาเราอยู่แล้ว ครับ พรรคประชาชนจะเป็นรัฐบาลได้ ก็ต่อเมื่อ 1 เป็นอันดับ ครับ 1 2 ต้องเป็นอันดับ 1 เกิน 220 ขึ้นไปเท่านั้น แปลว่าอะไร 220 เนี่ย แปลว่าพรรคอื่นจับมือกันตั้งรัฐบาลลำบากแล้วถามพี่ตู่ทำไม 220 คือพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรค 280 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นึกภาพออกปะพรรคไหนแตกมาพรรคหนึ่งมันก็ล่มเลย ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องถึง 250 ถ้าถึง 250 มันดีอยู่แล้ว อืม แต่มันไม่ต้องถึง 250 เพราะฉะนั้นเป้าออกมาคือ 220 ขึ้นไป 220 230 เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วที่เขาจะเตะเราไปเป็นฝ่ายค้าน โอเค นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจึงเป็นโจทย์ร่วมกันของโจทย์ร่วมไม่เหมือนจะไปฟ้องใครนะคะ เป็นโจทย์ร่วมของพรรคประชาชนที่ตัวเราะพวกคุณเคยกับคดีความก็อย่างนี้นะเราก็จะประวัติก็คือถ้าท่านอยากได้รัฐบาลพรรคประชาชน ฮะ เหนื่อย ฮะ ท่านต้องช่วยกันเลือกให้ได้เกิน 220 อ่ะนั่นคือตัวเลขที่เขาคาดการณ์ตั้งเป้าเอาไว้ ต้ แล้ อ ว ง กัน เลื นะ อก คุณผู้ชม ต้องการส่งไป 220 ที่นั่งขึ้นไปถึงจะเป็นรัฐบาล ถ้า ถ้าไม่ถึงคือ ฝ่ายค้าน ประกาศตรงนี้เลยไปฝ่ายค้านแน่นอน ฝ่ายค้านแน่นอน โอเค เดี๋ยวคุยกันต่อผมขออนุญาตครับพี่ตู่ค ครั รับ ครับ คุยกันมานานแล้วประมาณนี้ก่อนนะฮะ ไม่มีรสส้มเหรอ คะ ช่วงนี้กินรสอื่นไม่ได้เลยเนี่ย เลมอนได้ โดยเฉพาะรสสตรอเบอรี่นี่กินไม่ได้เลยช่วง ไม่ นี้ เป็นไรมันได้หมดแล้วมันก็เป็นของกิน ได้ โอ้ยขอขอบคุณนะฮะ สีเขียวก็แสลงนะ สีเขียวนี่ก็ไม่ได้ อัน นะ นั้นนะเม็ดอมซิงค์พลัสครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเวทฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิเชนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูเทียนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเวทฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเวทฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ ผมต้องโดนเหมือนกันฮะไมบาซิน ผมขอมอบอย่างนี้ได้ไหมฮะ ปึ้ง ทีเดียวเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ อันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถ อันนี้คือสูตรดั้งเดิมครับกระปุกสีน้ำเงินแล้วก็ฉลากสีเหลืองนะครับ แต่เขายังมีอีกสูตรหนึ่งสูตรดอกไม้หอม ได้รับรางวัลพรีเมียมเออร์โบโปรดักต์นะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ เอ๊ะ อยู่ไหนอ๋อไปกันต่อ ไซส์ใหญ่จุใจนะครับ อบอร่อยแบบมือโปรครับ เมนูไหนก็เอาอยู่นะฮะ เตาอบ 100 ลิตรฮะ ขนาดใหญ่พิเศษ อบได้เยอะในครั้งเดียว มีปุ่มควบคุม 4 ปุ่ม ปรับฟังก์ชันได้อย่างอิสระอย่างมืออาชีพนะครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน นี่คือ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ Seagull Electric ที่อยู่เคียงข้าง ถกไม่เถียงของเรานะครับ ไอ้ยะฝุ่นนี่มันหนักเหลือเกินเนาะไอ PM 2.5 นะ วันนี้ พี่ตู่ ฝุ่นน้อยนะคะ ใคร นิด ที่ หน่อยใช่ไหมแต่มันสะสมมาก่อนหน้านี้หนักมากเลย ใครที่จะไปวิ่งให้ถือโอกาสนี้รีบไปวิ่งเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานมันน่าจะกลับมาอีก มันจะกลับมาหนักนะฮะ PM 2.5 แต่มีนี่ฮะของดีครับ ยาธาตุน้ำขาวครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ ให้2 ขวด ยา เลยเหรอ 2 ขวดเลยครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับ มาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับ จาก HK Pharmaceutical นะครับ อันนี้คือยาธาตุน้ำขาวที่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับ 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่คุณผู้ชมครับ มาตรฐานสากลจริงๆฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับยาธาตุน้ำขาวที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับ อันนี้ มีของใหม่ คุณช่อทำกับข้าว ใช่ไหม นึกว่าวัน หรือคุณแม่ด้วยเพราะคุณแม่ ทำ ทำกับข้าวเพราะฉะนั้น ทำทงบ้
นึกว่าจะได้แต่ยาดมนี่แม่ก็พอใจมากแล้วยังจะได้ของ คุณแม่จะได้รถหนึ่งไปด้วยนะฮะ หมายความว่าทำอาหารกินก่อนจะได้ไม่ต้องเป็นลม นี่ครับรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ครับ นี่ขอบคุณครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับ No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับรสหนึ่งที่อยู่กับทกไม่เถียงนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ อุ้ยเวิร์กมากอ่ะ คือ ดีเวิร์ก ข้างล่างมันเป็นแบบใส่เส้นมาด้วยแล้ว เวิร์กเนี่ย คือเราไปทำก๋วยเตี๋ยวได้เลยแค่ใส่ จัด ลูก ไป ชิ้น จัดไปนะครับ ส่วนใครที่กำลังหาบ้าน มองหาบ้านหรือคอนโดนะครับ แนะนำแอปนี้แหละครับ แอปบ้านๆนะฮะ by Jam เป็นแอปค้นหาอสังหาจากเครือ Jmart Group นะครับ มีทรัพย์ให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการนะครับ บ้านคอนโดทำเลดี ลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายครับ ค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีเลยนะฮะ และนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดน ราคาถูกโหลดแอปบ้านๆมาได้เลยนะฮะ ติดเครื่องไว้ก็ดีเลยนะฮะ อันนี้แอปบ้านๆครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียง Facebook และ YouTube Chero Digital นี่นะครับ ของดีฮะ นัดดูบ้านแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะฮะ ยังมีระบบแจ้งเตือนนี่คือตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 5,000 รายการนะที่เป็นซับคอนโดทำเลดี บ้านทำเลดี ลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่าย นี่แหละครับ ของดีครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ พี่ตู่สนใจไหมฮะ ผมมีบ้านแล้ว เอามีบ้านแล้วโอเค สนใจแจกบ้านให้แขก จะแจกบ้าน คอนโด สนใจแจกแอปนี่สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ ช่อเข้าใจว่าจะมีการแจกบ้านใช่ไหม ใช่ตอน ให้ นี้ แค่ เขาว่าย าด บ้าม น ขอให้แค่ยาด ก็ ม แบบเฮ้ยเราจะได้คีย์การ์ดกลับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แอปโหลดแอปได้นะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนอันนี้ครับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานได้พร้อมกันถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะครับพกพาสะดวกกดเข้าไปที่หน้า Facebook Chero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะฮะเรามี 2 ขนาด 14 นิ้ว และ 16 นิ้ว ที่เราโชว์อยู่ในรายการตอนนี้ ซึ่งคุณผู้ชมนะคงเห็นแล้วผ่านหน้าจอคุณช่อก็เห็นคอมเมนต์คุณตู่ก็เห็นคอมเมนต์อันนี้ขนาด 14 นิ้วครับที่อยู่ในรายการนี่คือ 14 นิ้วนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Chero Digital นะครับส่วนอีกอันนึงครับคุณผู้ชมครับขอแนะนำนิดนึงนะฮะชนอโรมาทิกนะครับพิมพ์คำว่า CHOL นะเป็นครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับชนอโรมาทิกครับไปพิมพ์คำว่าชนใน TikTok Facebook นะฮะ Lazada นะครับรวมถึง Shopee นี่นะครับมือพังซ่อมได้นะครับเป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้เลยนะฮะไม่มีน้ำหอมผมค้างอันนี้ให้คุณช่อเลยนะเพราะผมบอกแล้วครั้งที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้พี่ตู่ด้วยพี่ตู่มือเป็นไงฮะมือด้านไหมไม่ด้านใช่ไหม อันนี้ด่าแขกเราใช่ไหม ไม่ใช่มือหมายถึงว่าบางทีผิวมันด้านนี้ไงทาครีม ฟังดูไม่ค่อยดีอะ ให้ทาได้แค่มือใช่ไหม ทาแค่มืออย่าไปทาอย่างอื่น อย่าลาม อันนี้ทาแค่มือ แต่เป็นสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้ครับ ผมขายมาหลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็ขายในศูนย์การค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มคอร์เทียคิงพาวเวอร์ถ้าท่านยังไม่มั่นใจไปดูก่อนได้นะครับ ไปที่ไอคอนสยามฮะเซ็นทรัลเวิลด์ไปตามหาร้าน ความรู้ทาฝ่าเท้าได้ปะ เอาตามตรงเลยนะไอครีมทำมันทาได้แต่อันนี้มันถูกออกแบบมาให้ทามือ คือทำไมอันนี้เราลอกเรื่อง แต่ว่าครีมทามือมันถูกแบบมาให้ซึมเร็ว ใช่ พี่ตู่ ใช่ ถ้าทาเท้าอ่ะมันจะเนื้อหนากว่า มันก็จะแบบเวิร์กกว่า ถ้าเราเอาทามือแล้วทาเท้าจะดีอีกอันหนึ่ง ขอบคุณมากที่คุณให้ข้อมูล อันนี้คือถูกต้องเลย ครับ แต่ของผมเป็นน้ำมันหอมระเหยฮะแล้วผมขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลักในศูนย์การค้า ไม่คิดจะทำเท้าบ้างเหรอ ดีนะที่เขาถามว่าไม่คิดว่าทำทาหน้าบ้างเหรอ ถ้าใครหน้าด้านต้องมีมันจะโฆษณายังไง ถ้าท่านหน้าด้านอย่างนี้เหรอ ท่านทาอันนี้เหรอไม่เอาครีมทามือก่อนฮะลองดูครับเข้าไปรับรองราคาคุ้มค่าครับ เป็นของน้ำมันหอมระเหยแท้ขายให้ชาวต่างชาติเป็นหลัก อยากให้ขายให้คนไทย ผมมี 50 SKU นะนี่เป็นหนึ่งในนั้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะแวะไปที่ครีมกันแดดก็ได้นะ SN24 กันแดดดีมากค่ะ นี่ยังคงขายกันแดด เห็นไหมอันนี้เอา กันแดดดีใช้ทาเวลาวิ่งอ่ะเหงื่อออกแล้วไม่แสบตา ขอบคุณมากครับพี่ชอSN24 นะฮะอันนี้พ่วงไปนิดหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชม ผมอยากให้ทีมงานเอาโพลนี้ขึ้นมานิดเดียวสั้นๆนิดเดียวนะฮะนโยบายพรรคการเมืองที่คนไทยให้ความสำคัญไอ้นี่คือจากสถาบันพระปกเกล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นนโยบายพรรคการเมืองที่คนไทยให้ความสำคัญมีอะไรบ้าง และมันจะมาลิงก์สู่คำถามของผมนโยบายนะครับนโยบาย
แต่ละเจนให้ความสำคัญกับนโยบายอะไรบ้างนะครับ Gen C นะครับจะให้เศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่ง Gen Y ให้เศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน Gen X ให้เศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกัน Baby Boomer ให้เศรษฐกิจเป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับโดยรวมแล้วอีกหน้าหนึ่งนะฮะเศรษฐกิจจะมาอยู่ที่ 34.7% อันนี้ฮะเศรษฐกิจครับมาอันดับหนึ่งรองลงมาคือคอร์รัปชันรองลงมาคือสแกมเมอร์รองลงมาคือความมั่นคงและสุดท้ายคือสวัสดิการนี่คือนะผลสำรวจของสถาบันพระปกเกล้าผมโปรยมาอย่างนี้เศรษฐกิจสำคัญใช่ไหมครับเงินทุกบาททุกสตางค์สำคัญใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รองศาสตราจารย์ดร.สัทธารัมใช่ไหมสัทธารัม สัทธารัมธรรมบุตรสดีท่านเป็นกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนและรองศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รณรงค์ด้านรัฐสวัสดิการได้ออกมาโพสต์ Facebook บอกว่าขณะที่ผู้ประกันตนเดือดดาลกลุ่มไลน์บอร์ดให้กำลังใจกันชื่นมื่นด่าสื่อเฮงซวยนายจ้างทั่วประเทศตรวจสอบบอร์ดที่ท่านเลือกกันมาด้วยนะครับ นี่ฮะมันก็เลยสื่อเฮงซวยเพราะว่าคุณเนี่ยก็ให้เวลาประกันสังคมเยอะนะคุณเป็นสื่อเสี่ยมหรือเปล่าไม่ได้เสี่ยมเราคุยกันข้อเท็จจริงพี่ๆช่างภาพพี่ๆน้องๆของผมน้องๆในทีมเขาจ่ายประกันสังคมทุกๆเดือนอ่ะเขาก็ต้องรู้ว่าเงินที่เขาจ่ายไปจะถูกบริหารอย่างไรไงครับถูกต้องไหมแล้วสิ่งที่ อาจารย์โพสต์มาอย่างนี้มันก็เกิดคำถามไงแล้วไอ้บอร์ดต่างๆเราสามารถตรวจสอบบอร์ดประกันสังคมได้หรือเปล่าล่ะถูกต้องไหมฮะมันจะกลายเป็นบอร์ดรับแลหรือเปล่าหรือกลายเป็นอะไรที่แบบไม่สามารถตรวจสอบได้หรือเปล่าก็รับแลมา20 ปีอ่ะก็ไม่รู้กับประชาชนอย่างเรานี่แหละ เราก็อยากรู้ไงเพราะมันคือเงินของเรา 2.8 ล้านบาท 2.8 ล้านบาทผมทิ้งเอาไว้ให้เป็นคำถามเท่านั้นเองทิ้งท้ายในรายการให้เป็นคำถามเพราะว่าผมเอาโพลของสถาบันพระปกเกล้าเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสำคัญมากที่สุดเพราะมันคือปากท้องเราและประกันสังคมก็คือเงินของเราเช่นเดียวกันมันคือปากท้องเราเช่นเดียวกันขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงขออนุญาตไปนิดนึงได้ไหมฮะอันนี้เป็นโหวตของเราโพลเราเองลืมไม่ใช่โหวตของเราเองมาฮะมาดูหน่อยนะฮะโหวตกันเข้ามา 14,500 โหวตเนี่ย 14,500 โหวตเลยเหรอคุณคิดว่าพรรคใดจะได้เก้าอี้สสมากที่สุดพรรคอื่นๆนี่คือพรรคอะไรอ่ะกล้าทำเหรออื่นๆน่ะไม่รู้อื่นๆน่ะที่ไม่ใช่3 พรรคนี้ทำไมเราถึงยก3 พรรคนี้โดยจะหาว่าเราโปร3 พรรคนี้ไม่ใช่เพราะเรากำลังจะบอกว่านี่คือ3 พรรคที่น่าจะได้คะแนนสูงสุด3 อันดับ3 พรรค3 พรรคใหญ่3 พรรคแรกเพราะนั้นเองเราก็เลยขึ้นมาว่าเป็นภูมิใจไทยประชาชนเพื่อไทยคุณผู้ชม 59% ของ 10,000 เกือบ 15,000 โหวตเนี่ยบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาอยากได้เก้าอี้คิดว่าได้เก้าอี้สสมากที่สุดนี่ก็โพลขนาดนี้จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้เลยเหรอไม่เขาไม่ได้ถามว่าจะเลือกมาเท่าไหร่เขาถามว่าคิดว่าพรรคไหนได้เก้าอี้มากที่สุดหมายถึงว่าความนิยมตามเนี่ยพรรคภูมิใจไทยมาเป็นอันดับ2ก็คือ 23% นะฮะที่คิดว่าจะได้เก้าอี้สสมาเป็นอันดับ2ส่วนพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับ3ครับ 13% ส่วนพรรคอื่นอยู่ที่ 5% เท่านั้นนะฮะถ้ารวมกันแล้วพรรคอื่นก็จะมีหลายพรรคนึกออกมันรวมกันนะฮะฝากเอาไว้คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะก็คืออาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันอะไรมันคือการถกกันนะผมเชื่อว่าทั้งสองท่านก็เจอมาหลายต่อหลายครั้งแล้วก็สุดท้ายการเมืองเราก็ต้องติดตามแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้าไม่ทะเลาะกันเลยเดี๋ยวรายการไม่มีเรตติ้งไม่ใช่เราไม่เน้นตรงนั้นเขาเรียกว่าถกกันนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอบคุณพี่ตู่ขอบคุณคุณช่อมากนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับลาไปก่อนสวัสดีครับ